ในพระคำมาระโกบทที่4ข้อที่35ถึงข้อที่41ครับเย็นวันนั้นพระองค์ได้ตรัสแก่เหล่าสาวกทั้งหลายว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งฝากข้างโน้นเถิดเมื่อลาประชาชนแล้วเขาจึงเชิญพระองค์เสด็จไปในเรือที่พระองค์ประทับอยู่นั้นและมีเรืออื่นหลายลำไปด้วยและพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้นและคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้วฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าอาจารย์เจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือพระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิแล้วลมก็หยุดคลื่นก็สงบเงียบทั่วไปพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าทำไมเจ้ากลัวเจ้าไม่มีความเชื่อหรือฝ่ายเขาก็เกรงกลัวนักหนาและพูดกันและกันว่าท่านนี้เป็นผู้ใดหนอจนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฟังท่าน 자, 예수님이 어느 날 제자들에게 말했습니다. ครับวันหนึ่งครับพระเยซูได้บอกกับพวกสาวกครับ 건너편으로 건너가자. ว่าให้ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น 제자들은 무척 좋았죠. แล้วพวกสาวกก็ดีใจมากครับ 왜냐하면은 그들은 이제 어부들이 많았는데 เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีพวกชาวประมงกันเยอะครับ 오랜만에 이제 배를 타보는 거죠. ได้ขึ้นเรือครับที่ไม่ได้ขึ้นมานาน 예수님을 따라서 이 마을 저 마을 이제 전도를 하고 그런 일들만 하다가 ก็ได้แต่ตามพระเยซูแล้วก็ไปหมู่บ้านนี้หมู่บ้านโน้น 그러면서 이제 육지를 걸어 다닐 때도 있고 이런 산을 건널 때도 있었고 그렇겠죠. ก็คงจะมีบางครั้งที่เดินอยู่บนบกหรือว่าบางทีก็ขึ้นเขาบ้างครับ 근데 오랜만에 바다를 건너가니까 แต่ได้ข้ามทะเลครับที่ไม่ได้ข้ามมานาน 너무 기뻤습니다. ก็รู้สึกดีใจมากครับ 아마 제자들은 예수님에게 예수님 편안히 주무십시오 하고 이렇게 얘기했을 것 같아요. แล้วพวกสาวกเนี่ยคงจะบอกกับพระเยซูครับพระเยซูมาพักผ่อนให้สบายเลย 예수님은 이제 고물에 편안히 주무시고 계시고 พระเยซูก็กำลังพักผ่อนอย่างสบาย 제자들은 노를 저어서 한참 가고 있었습니다. แล้วพวกสาวกก็พายเรือไปอยู่ครับ 근데 갑자기 풍랑이 일어나가지고 แล้วอยู่ดีก็เกิดพายุครับ 막 위험해지는데 แล้วมันก็อันตราย 에이 이 정도는 괜찮겠지. อ๋อแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก 옛날에 이렇게 고기를 잡을 때 이런 일이 자주 있었지만 위험한 적은 한 번도 없었어. เพราะแต่ก่อนที่จับปลาเนี่ยก็เคยเป็นแบบนี้มาแต่ก็มันก็ไม่ได้อันตราย 오랫동안 바다에 노를 저어 본 적이 있었기 때문에 เพราะว่าเคยพายเรือมาเป็นเวลานานครับในที่ทะเล 큰 풍랑이 일어나도 별 염려하지 않았습니다. เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเกิดพายุใหญ่มันก็ไม่ได้กังวลอะไรครับ 노를 저어서 빨리 건너편으로 가려고 하는데 พอจะพายเรือข้ามไปฝั่งโน้น 더 큰 풍랑이 일어나가지고 ก็เกิดพายุใหญ่มากขึ้น 이제 배가 침몰이 될 것 같은 거죠. แล้วเรือเนี่ยคือเหมือนกำลังจะอับปาง 이러면 안 되겠구나. อ๋ออย่างนี้มันไม่ได้ 이제 배가 침몰 직전에 ก่อนที่เรือจะจม 예수님을 이제 깨웠던 거죠. ก็ไปปลุกพระเยซูครับ 예수님 이제 배가 침몰 직전입니다. พระเยซูตอนนี้เรือเนี่ยอยู่ในสภาพกำลังจะจม 우리가 죽어가고 있는데 예수님은 왜 주무십니까? พวกเรากำลังจะตายทำไมพระเยซูหลับอยู่ 예수님이 이제 번떡 일어나서 พระเยซูก็ลุกขึ้นมาครับ
그 바다를 향해서 잔잔하라 하니까요. แล้วบอกกับทะเลนั้นว่าจงสงบเถอะ 그렇게 흉흉했던 파도가요. แล้วทะเลที่มันมีคลื่นซัดมาแรง 큰 파도였는데 จริงๆเป็นพายุใหญ่มาก 진짜 성남 파도 무섭잖아요. จริงๆพายุคลื่นที่ซัดมาอย่างกลาโหมเนี่ยคือมันก็จะรู้สึกน่ากลัวครับ 그렇게 잔잔해질 것 같지 않았던 파도가요. คือทะเลพวกคลื่นที่มันไม่น่าจะสงบ 예수님 말씀 한마디에 ด้วยคำเดียวของพระเยซู 잔잔해지는 거예요. มันก็เงียบสงบครับ 그래서 제자들이 깜짝 놀랐습니다. แล้วพวกสาวกก็ตกใจกันมากครับ 진짜 이분이 누구야? เฮ้ยคนนี้เป็นใครกันแน่ 자, 여기 마지막 부분에 이런 말이 있어요. ในส่วนท้ายเนี่ยจะมีคำแบบนี้ครับ 41절에 ในข้อที่ 심히 두려워하여 서로 말하되 저가 뉘기에 바람을 잔잔케 하는가. 41ฝ่ายเขาก็เกรงกลัวนักหนาและพูดกันว่าท่านนี้เป็นผู้ใดหนอจนชั้นลมและทะเลก็เชื่อฝั่งท่าน 예수님의 제자들이 예수님을 정확히 잘 모르고 있는 거죠. คือพวกสาวกของพระเยซูไม่รู้จักพระเยซูอย่างชัดเจนนั่นเองครับ 진짜 이분이 하나님의 아들 맞아? เขาเป็นลูกของพระเจ้าจริงไหม 진짜 이분이 하나님일까? เขาเป็นพระเจ้าหรือเปล่า 이렇게 제자들이 아직 정확히 예수님에 대해서 몰랐던 거죠. คือพวกสาวกไม่รู้จักพระเยซูอย่างชัดเจนนั่นเองครับ 자, 제가 이제 오늘 이런 말씀을 이렇게 준비하고 여러분과 함께 말씀을 나누려고 읽었는데요. ผมได้อ่านพระคำตรงนี้ครับเพื่อที่จะได้มาแบ่งปันกับทุกท่านแล้วก็ได้เตรียมตัวถึงพระคำนี้ 자, 먼저 이제 우리는 이런 말씀을 이렇게 여러분도 읽고 어떤 생각을 합니까? อย่างเราเองครับเมื่อตอนที่ได้อ่านพระคำเหล่านี้แล้วคิดยังไงกันครับ 저는 이제 이 말씀을 이제 생각을 해보면서요. เมื่อตอนที่ผมได้นึกถึงพระคำตรงนี้ 꼭 이게 어떤 제자들이 예수님과 함께 가다가 그냥 풍랑이 일었던 어떤 한 그런 어떤 얘기처럼 우리 쉽게 생각할 수 있는데 คือเราอาจจะคิดกันง่ายๆครับว่าอ๋อเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องที่อ๋อพระเยซูได้ข้ามเรือและพบพายุ 근데 이 말씀은 하나님이 우리 인간들에게 많은 얘기를 하고 계십니다. แต่พระคำตรงนี้พระเจ้ากำลังพูดในสิ่งที่มากมายกับมนุษย์เราครับ 근데 우리 인간들이 이런 말씀을 통해서 얼마만큼 하나님의 마음을 이해하는지 แต่ว่ามนุษย์เราเข้าใจพระคำของพระเจ้านี้มากขนาดไหนกันแน่ 아마 오늘 내가 얘기한다 해도 하나님이 우리 인간들에게 해주시고 싶은 얘기를 한 부분밖에 조금밖에 얘기를 못할 것 같아요. ถึงผมจะพูดเรื่องนี้ไปในวันนี้เนี่ยผมอาจจะพูดได้แค่ส่วนหนึ่งส่วนนิดเดียวแค่อย่างเดียวของเรื่องนี้เท่านั้น 더 많은 의미가 이 말씀에 숨겨져 있는데 จริงๆมันมีความหมายมากมายอยู่ในพระคำตรงนี้ครับ 여러분이 이런 말씀을 통해서 하나님의 마음을 하나하나 정확히 알게 된다면 ถ้าทุกท่านได้รู้จักจิตใจของพระเจ้าทีละอย่างทีละอย่างโดยพระค 여러분은 진짜 평안하고 행복한 삶을 살 겁니다. ำทุกท่านก็คงจะใช้ชีวิตที่สุขสบายและมีความสุขครับ 반대로 และตรงกันข้าม 이런 말씀을 전혀 잘 이해를 못하는 사람들은 คนที่ไม่เข้าใจพระคำเหล่านี้เลย 여러분에게 많은 문제가 일어나는데 จะเกิดปัญหามากมายกับทุกท่าน 그 문제를 해결하지 못해서 แล้วแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ 큰 두려움 속에 แล้วจมอยู่ในความกลัวที่ใหญ่ 절망 속에 빠져 있는 경우도 아주 많을 것입니다. แล้วก็จมอยู่ในความสิ้นหวังก็คงจะเย 이 อะด้วย 말씀을 정확히 이해하지 못하는 사람들이 그 속에 빠져서 산다는 겁니다. คือหมายความว่าจะมีคนที่ไม่เข้าใจพระคำนี้อย่างชัดเจนเนี่ยจะจมแล้วก็ใช้ชีวิตไปครับ 여러분 마음에 두려움이 있습니까? ทุกท่านมีความกลัวในใจไหมครับ 절망이 있습니까? หรือว่ามีความสิ้นหวังไหมครับ 근심이 หรือ 있습니까? ว่ามีความกังวลไหมครับ 근데 왜 그 문제를 해결을 못합니까? แต่ทำไมถึงแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ครับ 그것은 이런 말씀을 정확히 여러분이 이해를 못하고 있기 때문에 그렇다고도 말할 수 있습니다. นั่นอาจจะพูดได้ว่าเป็นเพราะว่าไม่เข้าใจพระคำเหล่านี้อย่างชัดเจนครับ 저는 이제 오늘
어제부터 제가 이 말씀을 이제 생각했습니다. อย่างผมเนี่ยก็ได้คิดถึงพระคำนี้ตั้งแต่เมื่อวานครับ 어제부터 이 말씀을 다시 읽어보고 또 생각해보고요. ก็ได้อ่านพระคำนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วคิดอีกครั้งหนึ่ง 이거를 어떻게 여러분들에게 오늘 또 자세히 하나님의 마음을 전달할까 많은 생각을 했습니다. แล้วก็ได้คิดมากมายว่าจะสื่อพระคำนี้กับทุกท่านด้วยถือถึงจิตใจของพระเจ้ากับทุกท่านโดยผ่านทางพระคำนี้อย่างไร 자, 여기 예수님이 말씀하셨습니다. ในนี้พระเยซูได้ตรัสครับ 건너편으로 건너가자. ว่าเราไปข้ามฟากไปฝั่งโน้นกันเถอะ 누가 가자고 해서 간 겁니까? ใครบอกให้ไปก็เลยไปครับ 예수님이 가자고 해서 가는 거니까 คือพระเยซูบอกว่าให้ไปก็เลยไปกัน 가다가 문제가 일어나면 งั้นถ้าไปอยู่แล้วเกิดปัญหา 누가 책임져야 되겠습니까? ใครจะต้องรับผิดชอบครับ 예수님이 책임져야 되겠죠. พระเยซูใช่ไหมครับ 근데 이들은 제자들은요. แต่พวกเขาพวกสาวก 예수님이 건너편으로 가자고 했는데 พระเยซูเป็นคนบอกว่าให้ข้ามฟากไปฝั่งโน้น 예수님이 바다를 건너가게 할 거야. อ๋อพระเยซูจะให้ข้ามฟากไปฝั่งโน้นข้ามทะเลไป 그 믿음이 있었다면 ถ้ามีความเชื่อนี้ 큰 풍랑이 일어날 때 ตอนที่เกิดพายุใหญ่ 두려워했겠습니까? จะกลัวไหมครับ 예? 두려워할 것 같아요? คิดว่าจะกลัวไหมครับ 두려워하지 않을 거예요. ก็คงจะไม่กลัวครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리 인간이요. มนุษย์เรา 스스로 태어난 건 아니에요. เราไม่ได้เกิดมาเองครับ 하나님이 우리 인간을 만드셨고 แต่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เราขึ้นมา 내가 태어나서 죽을 때까지 ตั้งแต่เราเกิดจนตาย 그 모든 일을 누가 책임집니까? เรื่องทั้งหมดเหล่านี้ใครเป็นคนรับผิดชอบครับ 하나님이 책임지십니다. พระเจ้าเป็นคนรับผิดชอบครับ 근데 우리 인간들은 แต่มนุษย์เรา 어떤 문제가 일어날 때 เมื่อตอนที่เกิดปัญหาอะไรขึ้น 하나님이 책임진다는 걸 믿지 않아요. ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นคนรับผิดช 또 อบครับ 하나님이 이 문제를 해결해 줄 것도 믿지 않아요. และไม่เชื่อด้วยว่าพระเจ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ 지금 제자들도 바다를 건너가고 있지만 ตอนนี้พวกสาวกเองกำลังข้ามทะเลข้ามฝั่งไปอยู่ 야, 이때는 예수님 없어도 바다를 건너갈 것 같은 생각을 했던 거죠. ก็มีความคิดว่าในเวลาแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมีพระเยซูก็ข้ามไปได้ 예수님 그냥 편안히 주무십시오. พระเยซูนอนหลับสบายๆเถอะ 이 바다는 우리가 노를 저어서 건너갈 수 있습니다. ทะเลนี้เนี่ยคือเราสามารถพายเรือข้ามฝั่งไปได้ 그렇게 예수님은 주무시게 하는 거죠. แล้วให้พระเยซูนอนครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 많은 사람들이 이 세상에 어떤 마음으로 삽니까? คนมากมายใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยใจแบบไหนครับ 하나님 없어도 살 것 같아요. ถึงจะไม่มีพระเจ้าก็คิดว่าก็อยู่ได้ 왜요? เพราะอะไรครับ 내가 좋은 대학교 나와가지고 เราจบจากมหาลัยที่ดี 좋은 직장 있고 แล้วมีที่ทำงานที่ดี 남편이 있고 มีสามี 아이 있는데 มีลูก 내가 가장이니까 내가 우리 집 모든 걸 책임지고 살 수 있지. ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวฉันก็สามารถรับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัวของฉันแล้วก็อยู่ได้ 예수님이 안 도와줘도 ถึงพระเยซูไม่ต้องช่วย 이 세상을 살 수 있는 자신감이 다 있는 거예요. แต่ก็มีความมั่นใจว่าจะอยู่บนโลกนี้ได้ครับ 공부 이렇게 열심히 하면 좋은 대학교 들어가고 ถ้าตั้งใจเรียนแบบนี้ก็จะเข้าไปในมหาลัย 내가 ที่ดี 이렇게 부지런히 일을 해서 월급 많이 받으면 ถ้าฉันตั้งใจทำงานแล้วได้รับเงินเดือนเยอะ 행복하게 살 수 있는 거 아니야? ก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ไม่ใช่หรอ 제자들은 그날 배를 노를 저어 갈 때 เมื่อตอนที่พวกสาวกพายเรือไป 자기 능력으로 노를 저어서 건너편으로 갈 수 있을 거라는 자신감이 있었습니다. ก็มีความมั่นใจครับว่าจะสามารถพายเรือข้ามฝั่งไปได้ครับ 그것처럼 많은 사람들은요. เช่นเดียวกันครับคนมากมาย 자기 능력을 믿고요. เชื่อในความสามารถของตัวเอง 이 세상을 살 수 있을 것 같은 거예요. แล้วคิดว่าอยู่บนโลกนี้ได้ครับ 근데 노를 저어서 가다가 보니까 แต่เมื่อพายเรือไปเรื่อย 큰
큰 풍랑이 일어나 가지고 ได้เกิดพายุใหญ่ครับ 근데 여기 어떻게 기록되느냐면요. แล้วในนี้ได้บันทึกว่าอะไรครับ 37절을 한번 여러분 함께 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่ 37 นะครับ จะอ่านร่วมกันนะครับ 1 2 3 และพายุใหญ่ได้บังเกิดขึ้น และคลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็มอยู่แล้ว 이게 무슨 말이에요? นี่คือหมายความว่าอะไรครับ 큰 파도가 일어나 가지고 ได้เกิดพายุใหญ่ 그 파도가 친 그 물결에 물이 뱃속 안으로 들어오는 거죠. แล้วคลื่นที่พายุซัดมาครับ มันได้ซัดเข้าไปในเรือครับ 뭘로 이제 가득 찼습니까? และตอนนี้เต็มไปด้วยอะไรครับ 배에 뭐가 가득 찼어요? อะไรเต็มอยู่ในเรือครับ 물이 가득 찬 거예요. น้ำครับ 거기에 예수님만 있어도 되는데 จริงๆในที่นั่นมีแค่พระเยซูก็พอ 뭐가 가득 찬 거예요? แต่เต็มไปด้วยอะไรครับ 물이 가득 찼어요. น้ำครับ 왜 이렇게 물이 가득 찼습니까? ทำไมน้ำถึงเต็มอย่างนี้ล่ะครับ 제자들이 노를 저어서 빨리 가려고 하는 만큼 큰 풍랑이 일어나 가지고 เท่าที่พวกสาวกจะพยายามพายเรือไปอย่างเร็วๆพายุก็ยิ่งพัดมามากเท่านั้น 빨리 가고 싶은 마음에 노를 힘껏 젓는 만큼 เท่าที่ใจที่เรียบร้อนที่อยากจะพายเรือไปยิ่งเร็ว 물이 더 많이 들어오는 거예요. น้ำก็ยิ่งเข้ามาเยอะเท่านั้นครับ 그리고 배에 물이 가득해 가지고 แล้วน้ำก็เต็มเรือ 배가 이제 가라앉는 거예요. จนเรือกำลังจะจม 배에 물이 있으면 안 되는데 มันไม่ควรจะมีน้ำในเรือครับ 물이 가득해 버린 거죠. แต่ตอนนี้น้ำเต็มเรือครับ 자, 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 여러분 마음에 ในจิตใจของทุกท่าน 예수님만 있어야 되는데 จะต้องมีแค่พระเยซู 말씀만 여러분 마음에 있어야 되는데 จะต้องมีแค่พระคำอยู่ในใจของทุกท่าน 뭐가 가득 찼습니까? แต่เต็มไปด้วยอะไรครับ 욕망, ความโลภ 자신감, ความมั่นใจ 음탕한 마음, จิตใจที่ลามก 근심, 걱정 พวกความคิดความกังวล 그게 다 들어왔는 거예요. มันเข้ามาหมดเลยครับ 그게 안 들어와야 될 것들인데 จริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเข้ามา 그게 들어와 가지고 แต่มันได้เข้ามา 배를 침몰시키려고 하잖아요. แล้วกำลังทำให้เรือจมครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 여러분 마음에 ในจิตใจของทุกท่าน 뭐가 가득 찼습니까? เต็มไปด้วยอะไรครับ 종종 사람들하고 얘기하다 보면 เมื่อตอนที่คุยกับผู้คน 저 사람은 보니까 ดูคนนี้ 자신감으로 가득 차 있네. เฮ้ยคนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ 자존심으로 가득 차 있네. เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี 욕망으로 가득 차 있네. เต็มไปด้วยความต้องการ 저 마음 가지고는 ด้วยจิตใจนี้ 오래 못 갈 텐데 คงไปได้ไม่นาน 금방 사고 날 텐데 แล้วจะเกิดอุบัติเหตุอย่างรวดเร็ว 이 배도 왜 지금 침몰이 되려고 합니까? เรือลำนี้เองทำไมถึงกำลังจะจมครับ 바닷물이 배에 들어온 거예요. คือน้ำทะเลได้เข้ามาในเรือครับ 배에 가득하게 됐다는 겁니다. จนเต็มเรือครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 여러분 마음에는 ในจิตใจของทุกท่าน 뭘로 가득 차 있습니까? เต็มไปด้วยอะไรครับ 여러분 마음에 하나님 말씀으로 가득 차 있다면 ถ้าในใจของทุกท่านเต็มไปด้วยพระคำของพระเจ้า 아무런 문제가 안 될 텐데 มันจะไม่เป็นปัญหาเลยเลยครับ 뭘로 가득 차 있습니까? แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยอะไรครับ 어떤 사람들은 보면은 ถ้าดูคนบางคน 자신감이 너무 많아. มีความมั่นใจมากครับ 어떤 사람들은 너무 교만한 마음이 많아. คนบางคนมีความเย่อหยิ่งจองหองมากครับ 더 음탕한 마음으로 가득 차 있네. อ๋อเต็มไปด้วยความลามก 자, 지금 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 처음부터 제자들이 이 건너가는 걸 예수님께 맡겼다면 ถ้าพวกสาวกได้ฝากการข้ามฝั่งไว้กับพระเยซูตั้งแต่แรก
큰 파도, 큰 풍랑이 일어나지는 않았을 거예요. ก็คงไม่เกิดพายุใหญ่ครับ 그 물이 배로 들어오지 않았을 거예요. น้ำก็คงไม่เข้ามาในเรือ 예수님, 당신은 주무셔도 괜찮아요. อ๋อพระเยซูคุณนอนไปก็ไม่เป็นไรหรอก 에이, 우리가 노를 저어서 건너갈 수 있습니다. อ๋อเดี๋ยวเราพายเรือข้ามฝั่งไปได้ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님 없어도 돼. อ๋อไม่ต้องมีพระเจ้าก็ได้ 돈만 있으면 되지 뭐. มีแค่เงินก็พอ 좋은 집만 있으면 มี 되지. แค่บ้านที่ดีก็พอ 우리는 자기 능력을 믿는 마음으로 이 세상을 살아가고 있습니다. เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยจิตใจที่เชื่อในตัวเองครับ 그런 마음을 가지고 있는 사람들 속에는요, ในคนเหล่านั้นที่มีแต่ตัวเอง 자꾸 욕망이 막 쳐들어오는 거예요. จะมีความโลภบุกเข้ามาเรื่อย 야, 저 집 좋다. ๆโอ้ยบ้านหลังนั้นดีจังเล 저 ย 차 좋다. เฮ้ยรถนั้นดีจังเลย 야, 저 옷도 좋다. โอ้ยเสื้อนั้นก็ 막 ดี 눈을 크게 떠가지고 ก็ลืมตาโต 욕망을 따라서 막 가다가 보니까 แล้วเมื่อตามความโลภไปเรื่อย 마음에 뭐가 가득 차요? ๆในจิตใจเต็มไปด้วยอะไรครับ 자신감, 욕망으로 가득 차가지고 เต็มไปด้วยความมั่นใจและความโลภ 뭐 이렇게 살아도 괜찮겠지 하고 แล้วก็มีใจว่าใช้ชีวิตแบบนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอก 그렇게 세상을 자기 나름대로 자기 능력을 따라서 세상을 사는 사람들이 많습니다. แล้วจะมีคนมากมายที่ใช้ชีวิตตามความสามารถของตัวเองไปอย่างนี้ครับ 자, 근데 꼭 뭐 이 욕망을 따라서 가는 사람들뿐만 아니라 แต่ไม่ใช่แค่คนที่ติดตามความต้องการความปรารถนาอย่างเดียวครับ 이런 것도 한번 생각을 해봤습니다. แต่ลองคิดในอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับ 이 세상에 살다가 ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ 간음을 했어요. สมมติว่าล่วงประเวณี 사기를 쳤어요. หรือว่าโกง 사람들과 싸웠어요. หรือว่าทะเลาะกับผู้คน 친구를 미워해요. เกลียดเพื่อน 부모님을 미워해요. หรือว่าเกลียดพ่อแม่ 큰 실수를 했어요. ได้ทำความผิดพลาดที่ใหญ่ 큰 มาก 범죄를 했어요. ได้ทำบาปที่ใหญ่มาก 범죄를 하면 어떤 생각을 사단이 줍니까? เมื่อทำบาปแล้วมารจะให้ความคิดแบบไหนครับ 야, 이제는 내가 감옥에 갈지도 몰라. อ๋อตอนนี้ฉันอาจจะไปนรกไปเข้าไปในคุกก็ได้ 감옥에 갈지 몰라. เข้าไปในคุกก็ได้ 야, 내가 이렇게 큰 범죄를 졌는데 ฉันได้ทำบาปใหญ่ขนาดนี้ 하나님이 나를 사랑하겠나? และพระเจ้าจะรักฉันจริงเหรอ 범죄를 하고 난 후로부터는 หลังจากที่ได้ทำบาปไป 두려운 생각 때문에 เพราะความกลัว 모든 사람을 피해서 사는 거예요. ก็เลยใช้ชีวิตหลบหนีผู้คนทุกคนครับ 그래서 그냥 사람 만나기도 싫고 ก็เลยไม่อยากจะเจอหน้าคน 그래서 그냥 집에 혼자 방에 그냥 갇혀서 사는 사람도 많아요. และมีคนมากมายที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในห้องถูกขังอยู่ในห้องนั้นและใช้ชีวิตครับ 왜 그렇게 살겠습니까? ทำไมถึงใช้ชีวิตแบบนั้นครับ 이래 살아도 살 것 같으니까 เพราะคิดว่าใช้ชีวิตแบบนี้ไปก็อยู่ได้ 그래서 자기 인간의 어떤 지혜로 자기 생각대로 그냥 집에서 혼자 처박혀가지고 사는 경우도 많아요. ก็เลยใช้ชีวิตเนี่ยก็ได้ติดตามจิตใจของตัวเอง แล้วก็อยู่ในความกลัวแล้วก็อยู่แต่ในห้องนั้นอย่างเดียวก็มีครับ 자, 근데 여기서 오늘 제가 첫 번째 얘기하려고 하는 건 뭐냐면 แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดเป็นเรื่องแรกจากตรงนี้ก็คือ 언제 예수님을 깨웠을까? เมื่อไหร่ครับที่ไปปลุกพระเยซู 근데 그런 어려움이 있어도요. แต่ถึงจะมีความยากลำบากแบบนั้น 예수님을 깨우지 않는 사람도 많아요. มีคนมากมายที่ไม่ปลุกพระเยซูครับ 뭐 이렇게 살다가 그냥 이렇게 죽지 뭐. อ๋อก็ใช้ชีวิตไปอย่างนี้แล้วก็ตายอย่างนี้แหละ 에이 누가 알겠나? และใครจะรู้ 에이 난 너무 고통스러워. อ๋อฉันทุกข์ทรมานมากเลย 그냥 자살해버리지 뭐. อ๋อเข้าตายไปเลยดีกว่า 누가 알겠나 뭐. และใครจะรู้ 누가 사랑하는 사람 있겠나? จะมีคนรักฉันหรือไง 두려운 마음이 있는데
ทั้งที่มีความกลัว 자살하는 사람들은 แต่คนที่ฆ่าตัวตาย 예수님을 깨우는 겁니까? ปลุกพระเยซูไหมครับ 예수님을 깨우는 거예요? ปลุกพระเยซูไหมครับ 아니에요. ไม่ครับ 많은 어려움이 있는데 ถึงจะมีความยากลำบากที่มากมาย 자기 혼자만 이렇게 끙끙 앓고 있어요. แต่ก็เก็บอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแบบนี้ครับ 예수님은 그 사람 예수님 깨우는 사람입니까? งั้นคนนั้นเป็นคนที่ปลุกพระเยซูหรือเปล่าครับ 많은 문제가 있어요. มีปัญหาที่มากมาย 자기 방법으로 해결해요. แต่แก้ปัญหาด้วยวิธีของตัวเอง 아니 이제 제가 이제 신라에서 온 자매하고 이렇게 얘기를 좀 해봤는데 ผมได้ลองคุยกับซิสเตอร์ที่มาจากศรีวิไลครับ 깜짝 놀라는 건 뭐냐면 แล้วสิ่งที่ผมตกใจมากก็คือ 차 중고차 사가지고 전당포에 맡겨가지고 ซื้อรถมือสองมาแล้วก็ไปเหมือนจำไว้ในโรงจำนำครับ 까우문 말을 전당포에서 돈을 받았는 거예요. แล้วรับเงินจากโรงจำนำมา 90,000 บาท 또 두 번째 차를 샀는데 แล้วซื้อรถคันที่สอง 그것도 전당포 맡겨놓고 แล้วก็ไปฝากไว้ที่โรงจำนำอีก 또 뭐 하문과 밭을 또 돈을 꾸를 했는 거라. แล้วก็ไปกู้ไปเอาเงินมาอีก 50,000 บาท 전당포에다가 꾸한 것이 돈이 แล้วเงินที่กู้มาจากโรงจำน 썽쌈센 되는 거예요. ำประมาณ 2-3 แสนครับ 근데 막 이제 개인적으로 이렇게 덕비아가 막 비싼 거 แล้วพวกที่ดอกเบี้ยแพง 만바 빌리고 ๆก็จะมีไปยืมมาอีก 10,000 บาท 2,500바 빌리고 ไปยืมมา 2,500 5,000바 빌리고 ไปยืมมา 5,000 그런 덕비아가 그게요. 하루에 3,000바트를 낸대요. แล้วบอกว่าคือวันหนึ่งดอกเบี้ยเนี่ย 3,000 บาทครับ 그리고 전당포에서 차 맡기고 얻은 것 돈을 하루에 그것도 350반가 돈을 내고 แล้วที่ไปฝากรถมาแล้วก็ได้กู้เงินมาเนี่ยคือนั่นก็ดอกเบี้ยอีกประมาณ 350 บาท 그래 하루에 이자를 내는 게 3,500바 돼요. แล้ววันหนึ่งต้องจ่ายดอกเบี้ยประมาณ 3,500 บาทครับ 이자만 하루에 그렇게 내야 되는 거라. แค่ดอกเบี้ยครับจ่ายวันละ 그래 เท่านี้ 이자를 ครับ 못 내가지고 แต่จ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ 10명의 그 짜운이들이 막 집에 와가지고 죽인다고 협박하는 거라. มีเจ้าหนี่ประมาณ 10 คนมาที่บ้านแล้วมาข่มขู่ว่าจะฆ่า 그래 전당포에서 돈을 빌려가지고 이 짜운이 10명한테 이자 주고 ก็ไปกู้เงินมาจากโรงจำนำแล้วก็เอาก็คือค่าดอกเบี้ยไปให้กับคนเหล่านี้อีก 왜 이렇게 커졌어요? ทำไมมันถึงเยอะขึ้น 빚이 ขนาด 이렇게 นี้ครับ 많아졌어요. ทำไมหนี้ถึงใหญ่ 그 ขึ้น 빚 แบบนี้ครับ 그 빚 갚으려고 เพื่อจะจ่ายหนี้นี้ครับ 하시 폭라이 밭을 팔았는데 ขายที่ดินไป 56 ไร่ 빚만 갚은 게 아니고 하나도 못 갚고 แต่ไม่ได้จ่ายหนี้เลยครับ 지금 이제 빚만 한 거의 뭐 9,000 값이 있는 거예요. จนตอนนี้มีหนี้ประมาณ 900,000 กว่าบาท 그거 능남바 넘는 것 같아요. น่าจะอาจจะประมาณเกิน 1 ล้านได้ครับ 아니 밭을 다 팔고 땅을 다 팔았는데 คือขายที่ดินขายนาไปหมดแล้วครับ 빚만 남았는 거예요. แต่เหลือแต่หนี้ 그리고 이제 집에 못 들어가는 ก็ 거예요. เลยเข้าบ้านไม่ได้ครับ 왜 그렇게 빚이 더 많아졌어요? ทำไมหนี้ถึงมากขนาดนี้ครับ 여기다가 구워가지고 저기 갚고 여기다 꾸고 저기 갚고 ไปยืมมาจากตรงนี้คืนตรงนี้ไปกู้จากตรงนี้ไปคืนตรงโน้น 여러분 크레딧 카드 많이 쓰는 사람 요새 그런 사람 많아요. อย่างสมัยนี้คนที่ใช้บัตรเครดิตเยอะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ 뭐 크레딧 카드 한 5개 가지고 จะ 있어가지고 มีบัตรเนี่ยบัตรธนาคารประมาณ 5 ใบ 여기서 빚 달라고 하면 이쪽으로 메꾸고 저쪽으로 메꾸고 พอทางนี้ขอก็คือให้คืนหนี้ก็จะยืมมาจากฝั่งนี้ไปคืนตรงนี้อะไรอย่างนี้ครับ 왜 이렇게 빚이 많아졌어요? ทำไมหนี้ถึงมากขึ้นขนาดนี้ 뭐 ครับ 때문에요? เพราะอะไรครับ 조금 편하게 살고 싶어가지고 เพราะอยากจะใช้ชีวิตสบายขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง 좀 잘 먹기 위해서 เพื่อจะกินอีกสักนิดหนึ่ง 이렇게 빚 빌리고 저렇게 빚 빌렸는데 ก็เลยไปยืมไป
ไปทำหนี้มาแบบนี้ครับ 이제는 너무 많아져 가지고 แต่ตอนนี้พอมันเยอะขึ้นมาก 집에 들어가 살 수가 없는 거예요. จนไม่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านได้ครับ 이런 분들은 이렇게 드러나 가지고 이런 상황이 되지만 คนเหล่านี้คือปรากฏออกมาจนกลายเป็นแบบนี้ครับ 많은 사람들이 แต่คนมากมาย 이런 식으로 세상을 살다가 ใช้ชีวิตในลักษณะแบบนี้ 큰 어두움, 절망 속에 빠져서 가는 사람이 무척 많습니다. และจะมีคนเยอะมากที่จมอยู่ในความสิ้นหวังอยู่ในความมืดครับ 내가 좀 안타까운 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายก็คือ 그렇게 빛이 계속 불어날 동안에 ในช่วงเวลาที่หนี้มันมากขึ้นไปอย่างนี้ 아니 남편한테도 하나도 얘기 안 했는 거예요. ไม่บอกสามีเลยครับ 지금 남편도 정확히 몰라요 얼마나 빚이 있는지. ตอนนี้สามีเองก็ไม่ค่อยรู้ครับว่า 내가 มีห 오늘 นี้ 좀 มากเท่าไหร่ค 얘기하니까 รับ 지금 남편이 알지. คือผมพูดอย่างนี้ตอนนี้สามีค่อยเริ่มรู้แล้วครับ 남편한테도 하나도 얘기 안 했는 거예요. คือเขาไม่พูดกับสามีเลยครับ 그렇게 많은 땅을 팔면서도 ทั้งที่ขายที่ดินไปมากขนาดนี้ 남편한테 상의도 없었어요. แต่ไม่ปรึกษาสามีครับ 자기 혼자 다 팔고 ตัวเองขายเองหมดเลย 자기 혼자 빚을 빌리고 แล้วไปยืมหนี้มาเอง 왜 이렇게 빚이 많아졌어요? ทำไมถึงมีหนี้มากมายขนาดนี้ครับ 자신감이 있는 거라. มีความมั่นใจครับ 아 이거 빚 조금 있는 거 뭐 땅 하나 팔으면 되겠지 뭐. เฮ้ยหนี้แค่นี้เนี่ยขายที่ดินอันนึงก็จบละ 팔으면 해결할 것 같은 생각을 하는 거예요. คือจะมีความคิดว่าขายแล้วจะแก้ปัญหาได้ 그렇게 이자가 비싼 것을 보통 사람들은 못 빌리는데 ปกติที่ไปกู้แล้วมันมีดอกเบี้ยแพงๆเนี่ย อันนี้ คนปกติจะไปกู้กันไม่ได้ครับ 뭐 어떤 곳은 뭐 많은 돈도 아니에요. 2,500바, 5,000바 이렇게 빌리는 거예요. แล้วบางทีมันก็ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ด้วยครับแบบ 2,500 อะไรเงี้ยครับ 뭐 5,000바 이렇게 빌려가지고 หรือว่า 5,000 이자를 200% 줘야 되니까 จนต้องคืนดอกเบี้ย 200% 뭐 예를 들면은 100바 빌렸는데 20바를 줘야 되니까 พูดง่ายๆว่าไปยืม100 บาทแล้วต้องให้ 20 บาท 이 빚이 이자가 얼마나 많아지는지. แล้วคือมันจะมีดอกเบี้ยแพงขึ้นมากเลยครับ 그리고 이걸 뭐 감당을 못해요. ก็เลยรับมือไม่ไหวครับ 자, 지금 여기서도 그래요. จากตรงนี้เองก็เหมือนกัน 이 ครับ 37절이 바로 그런 얘기예요. ในข้อที่ 37 คือมันหมายถึงอย่างนี้ครับ 왜 이렇게 물이 다 배 하나로 들어왔어요? ทำไมน้ำถึงเข้ามาในเรือเยอะขนาดนี้ล่ะครับ 자기들이 노를 저어서 잘 갈 수 있다라는 자신감이 있으니까 คือมีความมั่นใจกันว่าพวกฉันพายเรือไปเองได้ 예수님이 주무시고 계시는데 ทั้งที่พระเยซูกำลังหลับอยู่ 깨울 생각을 안 하는 거예요. แต่ไม่คิดจะปลุกครับ 저는 제가 오늘 이 말씀을 읽다가요. อย่างวันนี้ผมอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้ 성경에 이런 말씀을 이렇게 봤는데요. แล้วได้เห็นพระคัมภีร์แบบนี้ในพระคัมภีร์ครับ 이사야 54장에 보면요. ถ้าดูในอิสยาห์บทที่ 54 นะครับ 8절에 보면 ในข้อที่ 8 นะครับ 내가 넘치는 진노로 내 얼굴을 네게 잠시 가리웠으나 그랬어. ได้บอกว่าเราได้ซ่อนหน้าของเราจากเจ้าด้วยความพิโรธอันท่วมท้นอยู่ครู่หนึ่ง 제가 이 말씀을 읽다가 ผมอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้ 어떤 생각을 했느냐면 แล้วได้คิดว่า 예수님이 지금 배에 타셨잖아요. พระเยซูขึ้นเรือใช่ไหมครับ 그리고 누가 노를 저어서 가고 있었어요? แล้วใครกำลังพายเรือไปอยู่ครับ 제자들이. พวกสาวก 제자들이 막 노를 저어서 가고 있는데 พวกสาวกกำลังพายเรือไปอยู่ 큰 풍랑이 일어났는데 แล้วเกิดพายุใหญ่ 예수님을 바로 깨웠어요. แต่ปลุกพระเยซูทันทีไหมครับ 깨웠어요. ปลุกไหมครับ 아니 자매님이 이런 빚을 이렇게 많이 졌는데 คือซิสเตอร์มีทำก็คือได้ทำหนี้ไว้เยอะขนาดนี้ 남편이 아냐고 แต่สามีรู้ไหมครับ 모른대요. บอกเขาบอกไม่รู้ค 또 รับ 남편한테 물어보면 แล้วถามกับสามี 빚이 얼마 있는 줄 아냐고 รู้ไหมเขามีหนี้เท่าไหร่ 모른대요. เขาบอกไม่รู้ครับ 왜 그 땅을 파는데 왜 남편은 관섭 뭐 파는지 안 파는지 얼마나 파는지 그거 몰라요? เอ้า
ขายที่ดินไปแต่สามีไม่รู้หรอกครับว่าขายไปเท่าไหร่ยังไงแบบไหน 모른대요. เขาบอกไม่รู้ครับ 왜 몰라요? ทำไมถึงไม่รู้ครับ 아니 자기 땅이 자기 파는데 내가 뭐 간섭할 게 있어. ก็ที่ดินเขาขายเองแล้วฉันจะต้องไปยุ่งทำไม 그러면 이게 부부입니까? อันนี้คือสามีภรรยาไหมครับ 에? 부부예요? เป็นสามีภรรยาไหมครับ 부부가 아니에요. ไม่ใช่สามีภรรยาครับ 나 같으면요. 다른 만약에 내도 모르게 막 집도 제 아내가 팔았다 해봐요. สมมติว่าภรรยาผมเนี่ยไปขายสมมติว่าไปขายบ้านโดยไม่ให้ผมรู้ 아니면 저도 모르게 내 차를 팔았다 ห 해봐요. รือว่าขายรถและผมไม่รู้ 여러분 같으면 어떨래요? ถ้าเป็นทุกท่านจะทำเป็นยังไงครับ 에? 화가 나요 안 나요? จะโมโหไหมครับ 화가 나요. โมโหครับ 자 여기 지금 8절을 여러분이 잘 생각해봐요. ต้องคิดดูในข้อที่ 8 นี้ดีๆครับ 제자들이 막 노를 저어가지고 พวกสาวกพายเรือ 막 가고 있잖아요. แล้วกำลังไปกันอยู่ครับ 막 큰 풍랑이 일어났잖아요. แล้วเกิดพายุใหญ่ครับ 풍랑이 바닷물이 배로 들어왔어요. แล้วน้ำทะเลเข้ามาในเรือครับ 예를 들면은 이 바닥에 찼다 해봐요. ยกตัวอย่างครับ คือสมมติว่ามัน 배 바닥에 찼다 해봐요. มันเต็มตรงท้องเรือครับ 그때 깨웠어요? ตอนนั้นปลุกไหมครับ 깨웠겠어요? คิดว่าจะปลุกไหมครับ 안 깨워요. ไม่ปลุกครับ 3분의 1 찼다. น้ำเต็ม1/3ของเรือ 깨워요? ปลุกไหมครับ 안 깨워요. ไม่ปลุกครับ 반절 찼다. เต็มครึ่งล 깨워요? ำปลุกไหมครับ 안 깨워요. ไม่ปลุกครับ 예수님은 잠은 자는 것처럼 이렇게 눈은 감아 있지만 คือพระเยซูเหมือนนอนหลับตาอยู่ก็จริง 무척 화가 났었던 거예요. แต่รู้สึกโมโหมากครับ 여기 뭐라고 써 있어요? ในนี้เขียนว่าอะไรครับ 넘치는 진노. บอกว่าพระพิโรธอันท่วมท้น 언제 예수님이 화가 났습니까? พระเยซูโมโหเมื่อไหร่ค 여러분 รับ 잘 생각해야 돼요. ท่านต้องคิดดูดีๆครับ 많은 사람들이 성경을 정확히 이해를 못하는데 คนมากมายไม่เข้าใจในพระคัมภีร์ครับ 사람이 간음했다, เมื่อคนล่วงประเวณี 사람을 죽였다, และฆ่าคน 이런 악한 짓을 할 때 เมื่อตอนที่กระทำชั่วแบบนี้ 하나님이 화가 났겠습니까? คิดว่าพระเจ้าจะโมโหไหมครับ 에? 화가 났겠어요? โมโหไหมครับ 뭐라고 하는데? บอกว่าโมโห 피양농 เพียงลุงครับ 뭐야? โมโหไหมครับ 이러네. เขาทำอย่างนี้ครับ 아빠가 가르쳐 줬나? ไม่รู้ว่าคุณพ่อบอกให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ 자, 성경을 정확히 봐봐요. ลองดูพระคัมภีร์ดีๆครับ 욥기 35장 읽겠습니다. จะอ่านในโยบบทที่ 35 ครับ 6절 ข้อที่ 6 ครับ ถ้าท่านทำบาปท่านจะได้อะไรที่กระทบกระเทือนพระองค์ ถ้าการทุเลาะของท่านทวีขึ้น ท่านทำอะไรแก่พระองค์ 7절 봐요. ข้อที่ 7 ครับ ถ้าท่านเป็นคนชอบธรรมท่านถวายอะไรแก่พระองค์ หรือพระองค์ทรงรับอะไรจากมือของท่าน 이게 무슨 말이에요? นี่หมายความว่าอะไรครับ 인간이 착한 일을 해가지고 เมื่อตอนที่มนุษย์เราทำดี 하나님 내가 이렇게 부르시를 도왔습니다. พระเจ้าฉันได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านแบบนี้ 이걸 갖다가 하나님께 드리면 และเอาวันนี้ไปถวายกับพระเจ้า 받는다고 했어요, 안 받는다고 พระ 그랬어요? เจ้าบอกว่ารับหรือไม่รับครับ 야, 너가 이렇게 착한 일을 했구나. โอ้โหเธอทำความดีแบบนี้ขนาดนี้เลยเหรอ 나 기쁘다. โอ้ยฉันดีใจมากเลย 하나님이 그렇게 하셔요? คุณแล้วพระเจ้าทำอย่างนี้ไหมครับ 안 하신대요. บอกไม่ทำ 반대로 ตรงกันข้าม 인간이 간음을 했어요. เมื่อมนุษย์ล่วงประเวณี 살인을 했어요. และฆ
ฆ่าคน 하나님이 그런 인간을 보고 เมื่อพระเจ้าเห็นมนุษย์แบบนี้ 괴로워합니까? ทุกข์ไหมครับ 이 6절은 뭐냐면 ในข้อที่ 6 นี้คือ 너희들이 죄를 범한다 해도 ต่อให้พวกเจ้าทำบาป 하나님이 괴로워하지 않는다는 거예요. มันหมายความว่าพระเจ้าไม่ทุกข์ครับ 살인을 한다 해도 ต่อให้ฆ่าคน 하나님 화 안 난다는 거예요. พระเจ้าไม่โมโหครับ 피앙로 금방 대답 잘했어요, 못했어? สายงาเพียงลงเมื่อกี้ตอบได้ดีไหมครับ 어? 하나님 화내? พระเจ้าโมโหไหมครับ 어? 성경에 화낸다고 했어요, 안 했어요? พระคัมภีร์บอกว่าโมโหหรือไม่โมโหครับ 인간이 죄를 졌을 때 เมื่อตอนที่มนุษย์กระทำบาป 하나님 화 안 내셔요. พระเจ้าไม่โมโหครับ 왜요? ทำไมครับ 하나님은 아셔요. พระเจ้าทรงรู้ครับ 인간이 더럽고 악하다는 거. ว่ามนุษย์สกปรกและชั่วร้าย 악한 것밖에 안 나온다는 거. และจะมีแต่ความชั่วออกมา 인간이 어떤 죄를 졌다 해도 ไม่ว่ามนุษย์จะทำบาปอะไรก็ตาม 하나님 화 안 나십니다. พระเจ้าไม่โมโหครับ 근데 언제 하나님 화가 나는 줄 압니까? แต่เมื่อไหร่ที่พระเจ้าโมโหรู้ไหมครับ 아니 지금 큰 풍랑이 일어나가지고 ตอนนี้เกิดพายุใหญ่ 물이 바다 배에 반절 들어왔는데 และตอนนี้น้ำเข้ามาครึ่งลำแล้วครับ 깨웠어요? ปลุกไหมครับ 에? 깨웠어요? 안 깨웠어요? ปลุกหรือไม่ปลุกครับ 안 깨웠어요. ไม่ครับ 이때 화가 나는 거라. ตอนนี้แหละครับโมโห 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 하나님 무척 화가 나는 พ 거예요. ระเจ้าโมโหมากครับ 왜 안 깨웁니까? ทำไมถึงไม่ปลุกครับ 에이, 하나님이 이 죄를 해결해 주겠나? โอ้ยพระเจ้าจะแก้ปัญหาแบบนี้ได้ 내가 เหร 이렇게 อ 악한데 ฉันชั่วร้ายถึงขนาดนี้ 하나님 날 사랑하겠나? พระเจ้าจะรักฉันเหรอ 하나님이 날 버릴 거야. พระเจ้าจะต้องทิ้งฉันแน่ 자기 생각으로 모든 걸 판단하는 거라. ตัดสินทุกอย่างด้วยความคิดของตัวเองครับ 하나님이 인간이 악한 범죄를 했을 때 เมื่อตอนที่มนุษย์เราทำความบาปที่ชั่ว 하나님이 인간을 그때 버립니까? ตอนนั้นพระเจ้าทิ้งมนุษย์ไหมครับ 근데 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 내가 이런 악한 짓을 했는데 ฉันทำความชั่วร้ายแบบนี้ 목사님 날 사랑하겠나? โอ้อาจารย์จะรักฉันเหรอ 아니 올해를 제가 뭐라고 하면 พอผมว่าโอเล่ 일주일 내내 안 나와요. คือไม่มาหาเป็น1 อาทิตย์เลยครับ 뭘 믿어요? เชื่ออะไรครับ 자기 생각 믿고 เชื่อในความคิดตัวเอง 하나님 말씀 하나도 안 믿고 และไม่เชื่อพระคำเลยครับ 많은 사람들은 내가 이렇게 범죄를 했으니까 คนมากมายจะคิดว่า เพราะฉันทำความบาปแบบนี้ 사랑 안 할 거야. ต้องไม่รักฉันแน่ 또 이렇게 범죄가 드러나면 แล้วเมื่อบาปปรากฏออกมา 변명하고 ก็แก้ตัว 나 그렇게 악하게는 안 했어요. ฉันไม่ได้ทำชั่วขนาดนั้นนะ 또 이렇게 변명하고 저렇게 변명하고 แก้ตัวแบบนี้แก้ตัวแบบนั้น 많은 사람들은요. คนมากมาย 지금 풍랑이 일어나가지고 ตอนที่เกิดพายุ 물에 배 반절이 찼는데 แล้วน้ำเนี่ยเต็มครึ่งลำของเรือ 예수님 깨워요, 안 깨워요? แต่ปลุกพระเยซูไหมครับ 안 깨워요. ไม่ครับ 왜 안 깨우겠습니까? ทำไมถึงไม่ปลุกครับ 이래도 살 것 같은 거라. เพราะคิดว่าอย่างนี้ก็อยู่ได้ 자기 생각을 믿죠. เชื่อในความคิดของตัวเองครับ 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 하나님은 우리 인간이 범죄했기 때문에 우리를 미워하는 건 절대 아닙니다. มันไม่ใช่ว่าพระเจ้าเกลียดเราเพราะเรากระทำบาปเด็ดขาด 간음을 했기 때문에 미워하는 거 절대 아닙니다. ไม่ใช่ว่าเราเกลียดเราเพราะเราล่วงประเวณีเด็ดขาดครับ 살인을 했기 때문에 하나님이 우리를 향해서 화를 내시는 건 절대 아닙니다. ไม่ใช่ว่าพระเจ้าโมโหกับเราเพราะเราฆ่าคนเด็ดขาดครับ 언제 화가 나는 줄 압니까? แต่โมโหเมื่อไหร่รู้ไหมครับ 아니 지금 내가 금방 시일라의 자매 형제 얘기를 했는데 เมื่อสักครู่นี้ผมได้ยกตัวอย่างถึงบรัสซิสเตอร์ที่อยู่ที่ศรีวิไล 아니 그런 빚 문제가 있는데 มีปัญหาเรื่องหนี้แบบนี้ครับ 남편도 잘 몰라요. สามีก็ไม่รู้ครับ 남편하고 상의도 안 했대요. ไม่ปรึกษากับสามี 또 ด้วยครับ 남편도 그걸 정확히 뭐 알으려고 하지도 않아요. สามีเองก็ไม่ค่อยคิดจะรู้ 뭐 เรื่องนี้ครับ 물어보면 나 몰라요. ถามอะไรไปอ๋อฉันไม่รู้
서로 무시하고 사는 겁니다. ใช้ชีวิตดูหมิ่นซึ่งกันและกันครับ 자, 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 언제 하나님이 화가 나는 줄 압니까? พระเจ้าโมโหเมื่อไหร่รู้ไหมครับ 우리 인간이요. มนุษย์เรา 하나님을 무시합니다. ดูหมิ่นพระเจ้าครับ 개처럼 취급하는 거라. จะคิดว่าเป็นเหมือนสุนัขครับ 뭐? 하나님 당신이 뭘 해결해 주겠어? อะไรพระเจ้าคุณจะแก้ปัญหาอะไรได้ 내가 해결해야지. ฉันต้องแก้ปัญหาเอง 일주일 내내 뭐 말씀을 들어가지고 자기가 뭘 깨달아가지고 뭐 해결하려고 하는 거라. คือพยายามจะฟังพระคำอยู่ทั้งอาทิตย์ครับแล้วพยายามจะแก้ปัญหาเองครับ 많은 사람들이 자기가 그렇게 하는 것이 하나님의 진노를 막 일으키는 거라. คือคนมากมายที่ทำอย่างนี้ครับกำลังสะสมพระอัจฉริยะของพระเจ้าอยู่ครับ 쉽게 얘기하면 ท้ายพูดง่าย 하나님이 해결해 주겠나? ๆพระเจ้าจะแก้ปัญหาให้ฉันเหรอ 하나님의 능력을 믿어요, 안 믿어요? เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไหมครับ 안 믿어요. ไม่ครับ 내가 이렇게 악한 짓을 했는데 ฉันทำชั่วถึงขนาดนี้ 나를 사랑하겠나? จะรักฉันจริงเหรอ 하나님을 믿어요, 안 믿어요? เชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 많은 사람들이 คนมากมาย 자기 생각만 믿지. เชื่อแต่ความคิดตัวเองครับ 하나님 말씀을 쓰레기처럼 다 버리고 사는 거예요. แต่ทิ้งพระคำของพระเจ้าเหมือนขยะไปทั้งหมดเลยครับ 말씀을 수없이 들어도 ถึงจะฟังพระคำเยอะแยะมากมาย 말씀을 안 믿는 거라. แต่ไม่เชื่อในพระคำครับ 뭔만 믿어요? เชื่อแต่อะไรครับ 생각만 믿는 거라. แต่ความคิดครับ 제가 화가 날 때 바로 그런 겁니다. ตอนที่ผมโมโหคือตอนนั้นตอนแบ 뭔 บนี้ครับ 실수를 하고 잘못해서 화가 나는 게 아니고 ไม่ได้โมโหตอนที่ทำความผิดหรือว่าตอนทำความผิดพลาดอะไร 자기 생각만 믿는 거라. แต่เชื่อแต่ความคิดตัวเอง 말씀 ครับ 하나도 안 믿는 거라. แล้วไม่เชื่อพระคำเลยครับ 그리고 와서 깨울 생각지도 않아요. แล้วก็ไม่คิดที่จะมาปลุกด้วยครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 자존심이 더 커요. เพราะมีศักดิ์ศรีมากกว่าครับ 자기가 자기를 지키고 싶은 마음이 더 커버린 거라. มีจิตใจที่อยากจะปกป้องตัวเองใหญ่ขึ้นมากกว่าครับ 그러면 살 것 같은 거예요. และคิดว่าอย่างนั้นจะรอดครับ 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 막 제자들이 막 배를 저어가지고 풍랑이 일어났어요. พวกสาวกเนี่ยพายเรือแล้วมันก็เกิดพายุครับ 바닷물이 배에 들어왔어요. และน้ำทะเลก็เข้ามาในเรือ 반절 찼어요. เต็มครึ่งล 그때 제자들이 깨웠습니까? ำตอนนั้นพวกสาวกไปปลุกไหมครับ 안 깨웠어요. ไม่ครับ 그때 예수님은 화가 나는 거예요. ตอนนั้นพระเยซูโมโหครับ 왜 안 깨웁니까? ทำไมถึงไม่ปลุกครับ 자기들이 막 노를 저으면 빨리 가면은 뭐 배가 침몰이 안 당하겠지. อ๋อถ้าฉันพายเรือไปเร็วๆคงจะไม่จม 아니 내가 막 성경 읽고 뭐 이거 문제 해결하면 해결이 될 것 같지. เดี๋ยวฉันอ่านพระคัมภีร์แล้วทำอย่างนี้มันคงจะแก้ปัญหาได้แหละ 자기를 믿는 마음이 더 강하지. มีจิตใจที่เชื่อในตัวเองมากกว่าครับ 진짜 아무것도 할 수 없는 사람입니까? แต่เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆไหม 지금 ครับ 제자들의 마음을 봐봐요. ตอนนี้ดูสภาพจิตใจของสาวกดูสิครับ 제자들이 아무것도 할 수 없는 사람이었습니까? พวกสาวกเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆหรอครับ 풍랑이 일어나니까 เมื่อเกิดพายุ 더 빨리 노를 저어서 건너가고 싶은 생각에 빠져 있는 거예요. จมอยู่ในความคิดอยากจะรีบพายเรือเร็วยิ่งขึ้นและข้ามฟากไป 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 어떤 문제가 생기면 เมื่อเกิดปัญหาอะไร 내 ขึ้น 방법으로 ด้วยวิธีของตัวเอง 해결을 하려고 하는 พยายามจะแก้ปัญหา 그것이 สิ่งนั้น 예수님을 화가 나게 하는 거예요. ทำให้พระเยซูโมโหครับ 예수님을 무시하고 있습니다. กำลังดูหมิ่นพระเยซูอยู่ครับ 예수님을 쓰레기처럼 생각하고 있습니다. แล้วกำลังคิดกับพระเยซูเหมือนขยะครับ 예수님을 버려버리고 และทิ้งพระเยซู 자기 힘으로 이걸 해결하려고 하는 거죠. และพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยกำลังของตัวเอง 많은 사람들이 자기 능력, 자기 지혜를 믿고 해결할 수 있다고 생각하는 거죠. คนมากมายคิดว่าด้วยสติปัญญาด้วยกำลังของตัวเองแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ 자기가 티끌이라면 ถ้าตัวเองเป็นผงคลีดิน 짓밟으면 และเหยียบย่ 화가 나겠어요? ำจะโมโหไหมครับ 자존심 있겠어요? จะมีศักดิ์ศรีไหมครับ 근데 책망 들으면 แต่เมื่อฟังคำตักเตือน 화내고 나붕하고 변명하고 จะโมโหจะหน้าบึ้งและแก้ 자기 ตัว 방법으로 뭘 어떻게 해결하려고 하고 แล้วพยายามจะแก้ปัญหาบางอย่างด้วยตัวเอง 많은 사람들은 노을 저하고 있는 상황이지 คือคนมากมายอยู่ในสภาพที่กำลังพายเรือไปอยู่ครับ 노를 저으면 저을수록 ยิ่งพายเรือ
물이 더 많이 들어왔어요. น้ำก็ยิ่งเข้ามาครับ 다시 얘기하겠습니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งค 왜 รับ 이렇게 물이 많이 들어왔어요? ทำไมน้ำถึงเข้ามาเยอะแบบนี้ล่ะครับ 노를 저 힘이 아직도 남아 있어 힘 막 적으니까 ยังมีกำลังที่จะพายเรือเหลืออยู่เยอะครับ 다시 얘기하면 ถ้าพูดอีกครั้งหนึ่ง 풍랑이 막 일어나려고 했을 때 ตอนที่กำลังจะเกิดพายุเข้ามา 그때 예수님을 깨웠다면 ถ้าไปปลุกพระเยซูตอนนั้น 물이 배에 들어왔겠어요? 안 들어왔겠어요? งั้นน้ำจะเข้าเรือมาไหมครับ 에? 들어왔겠어요? 안 들어왔겠어요? เข้าหรือไม่เข้าครับ 안 들어왔어요. ไม่ครับ 지금 왜 물이 이렇게 많이 들어온 거예요? ตอนนี้ทำไมน้ำถึงเข้ามาเยอะขนาดนี้ครับ 자기 방법을 포기한 적이 없어요. ไม่เคยยอมแพ้กับวิธีของตัวเอง 자기가 자기를 지키고 싶은 마음을 버린 적도 없어요. ไม่เคยทิ้งจิตใจที่อยากจะปกป้องตัวเองมาก่อน 자존심이 너무 강한 거라요. มีศักดิ์ศรีรุนแรงมากครับ 고집이 너무 강한 거예요. มีความดื้อดึงมากครับ 이 스윌다의 자매도 이게 왜 이렇게 빚이 많아졌어요? คืออย่างซิสเตอร์ที่สิวิไลคนนี้ทำไมหนี่ถึงมากมายขนาดนี้ล่ะครับ 아니 40 혹라이를 땅을 다 팔았는데도 빚을 못 갚고 ขายที่ดินไป 56 ไร่ยังคืนหนี้ไม่หมด 지금 빚이 더 많아져 가지고 แต่ตอนนี้หนี้กลับเยอะยิ่งขึ้น 왜 이렇게 많아졌어요? ทำไมมันถึงมากขนาดนี้ครับ 여기다가 빌리고 저기다 빌리고 กู้มาจากตรงนี้ยืมมาจากตรงนี้ 빌릴 때 있는 애 다 빌린 거예요. ที่สามารถกู้ยืมมาได้ยืมกู้มาหมดเลยครับ 빚을 빌린 사람 10명. คนที่เป็นหนี้เป็น 아, กู้ 10명한테 빌린 거예요. ไปกู้มาเนี่ยคือ10 คน 전당포에 가서 또 빌리고 ไปกู้ยืมมาจากโรง 또 จำ 빚이 นำอีกนะครับ 많아지니까 또 은행 가서 또 빌리고 แล้วพอหนี้มันมากขึ้นไปกู้มาจากธนาคารอีก 자기 방법이 많기 때문에 เพราะมีวิธีของตัวเองอยู่เยอะ 이게 더 커진 거예요. มันก็เลยใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับ 자기 지혜도 없고 빌릴 사람도 없고 아무도 없었다면 ถ้าไม่มีสติปัญญาไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนจะยืมด้วย 이렇게 많아지지 않았을 มันคง 거예요. ไม่มากขึ้นขนาดนี้ครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 왜 배에 물이 가득했습니까? ทำไมน้ำถึงเต็มเรือครับ 이렇게 배에 물이 가득할 동안에 ในช่วงเวลาที่น้ำกำลังเต็มเรือ 예수님을 깨웠습니까? ปลุกพระเยซูไหมครับ 예수님을 찾았습니까? หาพระเยซูไหมครับ 예수님을 의지했습니까? พึ่งพาพระเยซูไหมครับ 이렇게 많은 문제가 일어나는데 มีปัญหามากมายเกิดขึ้นแบบนี้ 예수님께 도와달라고 부르짖은 적이 있습니까? เคยร้องขอความช่วยเหลือจากพระเยซูไหมครับ 부르짖은 적이 없는 거라. ไม่ครับ 남편한테도 말도 안 하는 거예요. และไม่บอกกับสามีด้วยครับ 에 남편 당신보다 내가 능력이 있어. อ๋อสามีฉันมีความสามารถมากกว่าคุณ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님 당신이 무슨 능력이 있습니까? พระเจ้าคุณจะมีความสามารถอะไร 내가 더 능력 많지. ฉันมีความสามารถมากกว่า 자기를 믿는 마음이 그렇게 강하면 강할수록 ยิ่งมีจิตใจที่เชื่อในตัวเองมากขึ้น 그 มากขึ้นเท่าไหร่ 배에 물이 가득하게 됐다는 겁니다. น้ำก็ยิ่งเต็มเรือมากเท่านั้น 여러분 인생도 그렇습니다. ชีวิตของทุกท่านก็เหมือนกันครับ 여러분이 왜 슬픔, 고통, 절망이 더 많아졌습니까? ทำไมทุกท่านถึงมีความเศร้าความทุกข์ความสิ้นหวังมากขึ้นล่ะครับ 자기를 믿는 마음이 너무 강합니다. เพราะมีจิตใจที่เชื่อในตัวเองมากครับ 자존심이 너무 강해요. แล้วก็มีศักดิ์ศรีเนี่ยรุนแรงมากค 그러다가 รับ 보니까 사람들한테 무릎 꿇는 걸 못하는 거라. พอเป็นอย่างนั้นคุกเข่าขอร้องกับผู้คนไม่ 나를 เป็น 좀 ครับ 도와주세요. ช่วยฉันหน่อย 이 말을 못하는 거라. คือพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ 왜 이렇게 고통 가운데 세상을 삽니까? ทำไมถึงใช้ชีวิตในความทุกข์ทรมานแบบนี้ครับ 자기를 자기가 지키고 싶은 거라. เพราะตัวเองอยากจะปกป้องตัวเอง 자, 오늘 제가 이런 말씀을 계속 이렇게 읽다가 เมื่อตอนที่ผมอ่านพระคำตรงนี้ 자, 다시 เรื่อย 한번 우리가 이런 말씀을 다 생각을 또 해봅시다. ๆเราจะลองนึกถึงพระคำตรงนี้อีก 자, นะครับ 누가복음 11장을 보겠습니다. จะดูในพระคำลูกาบทที่ 11 นะครับ 5절부터 ตั้งแต่ข้อที่ 5 ครับ 9절까지 읽겠습니다. ถึงข้อที่ 9 ครับ 누가복음 11장 ลูกาบทที่ 11 นะครับ พระองค์ตรัสแก่เขาว่าผู้ใดในพวกท่านมีมิตรสหายคนหนึ่งและจะไปหามิตรสหายนั้นในเวลาเที่ยงคืนพูดกับเขาว่าเพื่อนเอ๋ยขอให้ฉันยืมขนมปังสัก3 ก้อนเถอะเพราะเพื่อนของฉันคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาหาฉันและฉันไม่มีอะไรจะให้เขารับประทานฝ่ายมิตรสหายที่อยู่ข้างในจะตอบว่าอย่ารบกวนฉันเลยประตูก็ปิดเสียแล้วทั้งพวก
ลูกก็นอนร่วมเตียงเดียวกันกับฉันแล้ว ฉันจะลุกขึ้นหยิบให้ท่านไม่ได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบให้คนนั้น เพราะเป็นมิตรสหายกัน แต่ว่าเพราะวิงวอนมากเข้า เขาจึงจะลุกขึ้นหยิบให้ตามที่เขาต้องการ เราบอกท่านทั้งหลายว่า จงขอเราจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน 어떤 사람이 밤중에 친구에게 갔어요. มีคนคนหนึ่งครับไปหาเพื่อนตอนดึกครับ 티안 큰애 갔대요. ได้ในนี้บอกว่าได้ไปหาตอนเที่ยงคืน 캄캄한 밤중에 ตอนกลางคืนที่มืดมิดครับ 친구한테 가가지고 ไปหาเพื่อน 친구야, นี่เพื่อน 내가 밥을 못 먹었다. ฉันไม่ได้กินข้าว 며칠 동안 밥을 못 먹었어. ไม่ได้กินข้าวเป็นเวลาหลายวัน 이제 죽을 것 같아. แล้วกำลังจะตาย 떡 3덩이만 빌려줘. ช่วยเอาฉันขอขนมปังสัก3 ก้อนได้ไหม 친구가 그 얘기를 듣고 เมื่อเพื่อนได้ยิน 자기가 떡 3덩이 있으면 ถ้าเขามีขนมปัง3 ก้อน 친구를 줬을 텐데 คงจะให้เพื่อน 자기도 없는 거예요. แต่เขาก็ไม่มีครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 자, 6절 7절은 무슨 말이에요? ในข้อที่ 6 และ 7 มันหมายความว่าอะไรครับ 다시 여러분 잘 생각해 봐요. ทุกท่านต้องลองคิดดูดีๆนะครับ 어떤 친구가 자기에게 왔는데 มีเพื่อนคนหนึงมาหาตัวเอง 뭘 달라고 그랬어요? และมาขออะไรนะครับ 떡을 달라고 했는데 มาขอขนมปัง 자기도 없는 거예요. แต่ตัวเองก็ไม่มีครับ 자기도 지금 굶어 죽을 상황인데 ตัวเองก็อยู่ในสภาพที่กำลังจะอดตาย 왔어요. 친구가. แต่เพื่อนคนนี้มาหา 근데 다른 부자 친구가 และมีคือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเศรษฐี 집에 막 떡이 많은 거죠. มีขนมปังเยอะครับที่บ้าน 야, 친구야. 우리 친구가 왔는데 떡 좀 줘라. นี่เพื่อนฉันมาหาฉันช่วยเอาขนมปังมาให้หน่อยสิ 갔는데 그 부잣집 그 친구가 ไปหาเพื่อนคนรวยคนนี้ครับ 일어나지도 않아. ไม่ลุกขึ้นมาด้วยซ้ 아무리 불러도 ำไม่ว่าจะเรียกยังไง 안 일어나. ไม่ลุกขึ้นมาครับ 크게 불렀는데 แล้วเรียกเสียงดังครับ 누구야? ใคร 누가 나 재물 깨우는 거야? ใครมาปลุกฉัน 뭐하러 왔어? มาทำไม 야, 우리 친구가 왔는데 อ๋อเพื่อนฉันมาหาฉัน 떡 좀 빌려줘. ขอยืมขนมปังหน่อย 문을 탁 닫고 ปิดประตูใส่ 잠자러 갔어요. ไปนอนครับ 여러분 어떻게 할래요? ทุกท่านจะทำไงครับ 또 가서 문을 두드립니까? ไปแล้วไปเคาะประตูอีกไหมครับ 자기가 배고픈 것도 아니고 ก็ไม่ใช่ว่าตัวเองหิว 친구가 왔는데 แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งมาหาครับ 가렵니까? แล้วจะไปขออีกหรอครับ 대부분의 사람들은 คนส่วนใหญ่ 안 가요. ไม่ไปอีกครับ 아니 남편이 지금 아내가 그렇게 빚에 시들려 가지고 잠을 못 자고 있는데 ตอนนี้ภรรยาเนี่ยคือกำลังคือมีปัญหากับเรื่องหนี้จนนอนไม่หลับ 남편이 나한테 오는 것도 아니에요. สามีก็ไม่ใช่มาหาผมครับ 여기 남편이 와 있는데 สามีก็มาอยู่ที่นี่ 여기 뒤에서 지금 건물 짓는데 일을 하고 ตอ 있어. นนี้กำลังช่วยสร้างตึกอยู่ข้างหลังครับ 아내의 문제를 가지고 แต่มีปัญหาเรื่องภรรยา 나한테 오지도 않아요. ไม่มาหาผมด้วยครับ 왜 안 오겠습니까? ทำไมถึงไม่มาครับ 에이 뭐지 문제는 지 문제지. เพราะปัญหาเรื่องของเขาก็ของเขาเอง 이러면은 ถ้าเป็นอย่างนี้ 서로 무시하고 사는 거죠. ก็คือใช้ชีวิตดูหมิ่นซึ่งกันและกันครับ 이런 상태에서 ในสภาพแบบนี้ 나한테 찾아옵니까? มาหาผมไหมครับ 왜 안 찾아오는 줄 알아요? ทำไมถึงไม่มาหารู้ไหมครับ 뭐 형제님은 일해서 먹고 살 만한 힘이 있으니까 เพราะว่าคือบราเดอร์ก็ยังมีกำลังสามารถหาเงินทำงานหากินได้ครับ 나한테 안 찾아와요. ก็เลยไม่มาหาผม 그것처럼 ครับเช่นเดียวกันครับ 우리가 많은 문제가 있지만 คือเรามีปัญหาที่มากมายก็จริง 하나님 안 찾아가요. ไม่ไปหาพระเจ้าครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 지금 직장 다니잖아요. เพราะตอนนี้เราก็ 지금 ทำงานอยู่ 건강하잖아요. แล้วก็แข็งแรงครับ 그러니까 또 달라고 안 해요. เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไปขออีกครับ
문을 두드리면서 เคาะประตู 달라고 안 해요. ไม่ยอมเคาะประตูแล้วมาขออีก 많은 사람들이 많은 문제가 있지만 คือคนมากมายมีปัญหาที่มากมาย 하나님께 무릎을 꿇지 않아요. แต่ไม่คุกเข่าลงต่อพระเจ้าครับ 자기 방법으로 해결해 나가려고 하지. พยายามจะแก้ปัญหาด้วยวิธีของตัวเอง 자, 여기서 언제 친구가 일어난다고 성경이 기록했냐면 คือในตรงนี้เนี่ยได้บอกว่าเพื่อนจะลุกขึ้นเมื่อไหร่ค 자, รับ 8절을 우리가 읽겠습니다. เราจะอ่านในข้อที่ 8 ด้วยกันนะครับ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบให้คนนั้น เพราะเป็นมิตรสหายกัน แต่ว่าเพราะวิงวอนมากเข้า เขาจึงจะลุกขึ้นหยิบให้ตามที่เขาต้องการ 친구 돼가지고는 떡 안 준다는 거죠. คือเป็นมิตรสหายกันเนี่ยไม่ให้ขนมปังค 근데 รับ 언제 일어나가지고 떡을 준다고 말했습니까? แต่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ครับที่จะลุกขึ้นหยิบและให้ขนมปังครับ 강청함을 인하여 그랬어. ด้วยวิงวอนครับ เพราะวิงวอน 이게 무슨 말인 줄 알아요? มันหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ 절박해가지고 막 죽기 직전에 막 급해가지고 막 딱 살려달라고 할 때 เมื่อตอนที่มันคับขันครับแล้วกำลังจะตายแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือช่วยด้วย 죽으려고 합니다. 빨리 해주세요. นี่ฉันกำลังจะตายช่วยฉันหน่อย 야, 나 잠자야 돼. อ๋อฉันต้องนอน 나 귀찮아. เฮ้ยรำคาญ 그렇게 말하면 그냥 수습합니까? เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วจะหยุดเหรอครับ 계속 말을 하는 거예요. ก็พูดเรื่อยๆครับ 잠을 못 자게 만드는 거예요. จนทำให้นอนไม่ได้ครับ 밤중에 한참 잠자고 있는데 คือเป็นตอนกลางคืนที่คนกำลังนอนอยู่ครับ 그냥 이렇게 깨우면 일어나요? ปลุกแบบนี้แล้วจะตื่นเหรอครับ 야, 친구가 왔는데 지금 배고프다. 일어나. 밥 좀 먹을 거 좀 줘. เฮ้ยนี่เพื่อนมาหาฉันไม่มีอะไรจะให้เธอช่วยให้กับฉันมาให้อะไรกินหน่อย 안 일어나요. 너무 깊이 잡아가지고 ไม่ตื่นครับเพราะหลับสนิทครับ 막 그럴 때는 막 물을 뿌리든지 ตอนนั้นไม่รู้มันต้องสาดน้ำหรือเปล่าครับ 발로 차든지 หรือว่าจะเอาเท้าถีบ 뭐 어떻게 해야 일어나지. ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งถึงจะตื่นครับ 그냥 보통 말해가지고 일어나겠습니까? พูดเฉยๆแล้วจะตื่นไหมครับ 자, 여기서 중요한 것은 ในนี้ถึงที่สำคัญก็คือ 언제 일어났어요? เมื่อไหร่ครับที่ตื่นครับ 절박하고 강청하는 그때 เมื่อตอนที่มันคับขันและวิงวอนอย่างมากครับ 자, 그 말하고요. คำนี้ครับ 여기서 그때 이 친구도 일어난 것처럼 เหมือนกันครับ ตอนนี้เพื่อนคนนี้ค่อยลุกขึ้นมาครับ 자, 다시 성경 마가복음으로 갑시다. แล้วจะไปดูในมาระโกอีกครั้งหนึ่งนะครับ 38절 가겠습니다. จะไปดูในข้อที่ 38 นะครับ 예수께서 곤물에 베개를 베시고 주무시더니 제자들이 깨우며 가로되 선생님이여 우리가 죽게 된 것을 돌아보지 아니하시나이까. ฝ่ายพระองค์บรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือเหล่าสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าอาจารย์เจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมอยู่แล้วท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรือ 여기서 중요한 말은 뭐냐면 ที่สำคัญคำที่สำคัญในนี้ก็คือ 죽게 된 것을 안 돌아보십니까? ได้บอกว่าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังจะจมตายท่านไม่เป็นห่วงบ้างหรอ 마음에 사망이 왔어요. ได้มีความตายเข้ามาแล้วครับ 그때는 막 강청을 하면서 절박한 가운데 깨우는 거라. ตอนนั้นจะวิงวอนแล้วก็ไปปลุกด้วยความคับขันครับ 근데 왜 안 옵니까? แต่ทำไมถึงไม่มาแบบนี้ครับ 원래도 내가 뭐라고 하면 안 와요. 일주일 동안. อย่างผมว่าโอเล่เองก็ไม่มาครับเป็นอาทิต 왜요? ย์ครับเพราะอะไรครับ 살 방법이 있거든요. เพราะมีหนทางมีวิธีจะรอดครับ 자존심이 있거든요. และมีศักดิ์ศรี 아직 마음에 사망이 안 와요. คือยังไม่ได้มีความตายเข้ามาในใจครับ 언제 깨웁니까? แต่เมื่อไหร่ครับที่จะปลุกครับ 죽게 되었을 때 ตอนที่ตายครับ 그때 깨워요. ตอนนั้นจะปลุกครับ 그때 예수님은 분명히 일어나셔요. ตอนนั้นพระเยซูจะตื่นขึ้นอย่างแน่นอนครับ 우리의 모든 문제를 ปัญหาทุกอย่างของเรา 잠잠게 해줘요. จะทำให้เรานอนจะทำให้มันสงบครับ 여기서 다시 얘기합니다. คือในนี้จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 자, 다시 마가복음에 가서 아니 누가복음에 가서 ไปกลับไปดูในพระคัมภ์ลูกานะครับ 누가복음 11장에서 ในพระคัมภ์ลูกาบทที่ 11 นะครับ
9절에서 그랬잖아요. ในข้อที่9ครับ 내가 너희에게 이르노니 구하라 그리하면 너희에게 주실 것이니라. เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอแล้วจะได้ 어떤 사람이 구하는 겁니까? คนแบบไหนครับที่จะขอครับ 죽게 된 사람, คนที่กำลังจะตาย 사망이 마음에 온 사람, คนที่มีความตายเข้ามาถึงใจ 그 사람은 깨울 것입니다. คนนั้นจะปลุกครับ 그 사람에게는 하나님이 말씀을 줄 겁니다. คนนั้นพระเจ้าจะให้พระคำกับเขาครับ 믿음을 줄 겁니다. จะให้ความเชื่อครับ 근데 우리는 믿음 없어서 살 것 같아요. แต่เราจะรู้สึกว่าไม่มีความเชื่อก็อยู่ได้ 돈 있는데 돈 믿고 살지요 뭐. มีเงินก็เชื่อเงินแล้วใช้ชีวิตไปดีกว่า 여러분은 많은 문제가 있을 때 เมื่อตอนทุกท่านมีปัญหามากมาย 여러분 방법대로 해결하려고 하지. ทุกท่านพยายามจะแก้ปัญหาด้วยวิธีของทุกท่าน 하나님을 찾습니까? แสวงหาพระเจ้าไหมครับ 하나님 안 찾아요. ไม่ครับ 하나님이 그때 화가 나는 거예요. ตอนนั้นพระเจ้าโมโหครับ 왜 하나님을 인간이 찾지 않습니까? ทำไมมนุษย์ไม่แสวงหาพระเจ้าครับ 자기 나름대로 해결할 방법이 다 있는 거죠. เพราะว่ามีวิธีทางแก้ปัญหาตามรูปแบบของตัวเองทั้งหมดครับ 근데 문제는 뭐예요? แต่ปัญหาคืออะไรครับ 자기 방법으로 해결하려고 했던 그것이 ที่พยายามจะแก้ปัญหาด้วยวิธีของตัวเอง 그것이 자기를 죽이려고 한다는 걸 못 깨닫는 거예요. ไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นกำลังจะฆ่าตัวเอง 그걸 못 깨닫는 사람들은 คนที่ไม่เข้าใจในสิ่งนี้ 하나님을 깨우지 않습니다. จะไม่ปลุกพระเจ้าครับ 예수님을 깨우지 않아요. จะไม่ปลุกพระเยซูครับ 제자들도 언제 깨웠습니까? พวกสาวกเองครับไปปลุกเมื่อไหร่ครับ 죽음이 왔을 때 깨웠어요. ตอนที่ความตายมาถึงค่อยปลุกครับ 물이 배에 가득하게 들어와도 ถึงน้ำจะมาเต็มเรือ 자기 생각에 안 죽을 것 같은 거라. แต่ในความคิดของตัวเองคิดว่าจะไม่ตาย 그러니까 예수님을 안 깨우는 거예요. ก็เลยไม่ปลุกพระเยซูครับ 많은 사람들이 이 세상을 이런 식으로 살기 때문에 คนมากมายใช้ชีวิตในลักษณะแบบนี้ครับ 이 파도가 잔잔하지 않습니다. ทะเลก็เลยไม่สงบครับ 여전히 자기 자존심, 자기 생각만 믿고 살지 ยังเชื่อแต่ศักดิ์ศรียังเชื่อแต่ความมีหน้ามีตาของตัวเอง 예수님을 깨우는 사람이 없습니다. แต่ไม่มีใครปลุกพระเยซูครับ 사단이 인간을 속인 거죠. คือมารได้หลอกมนุษย์เหล่านั้นเอง 자기 방법으로 해결할 수 있을 것 같고 คิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีของตัว 또 เอง 자기 생각을 믿는 거라. และเชื่อในความคิดของตัว 내가 เอง 이렇게 악한 짓을 했으니까 เพราะฉันทำความชั่วร้ายแบบ 나를 นี้ 미워하겠지. ต้องเกลียดฉันแน่ 그 생각을 믿는데 ได้เชื่อในความคิดนี้ 예수님이 왜 십자가에 돌아가셨습니까? แต่พระเยซูได้ตายบนกางเขนเพราะอะไรครับ 우리 그 악 때문에, 우리 죄 때문에 เพราะความชั่วร้ายของเราเพราะความ 예수님이 บาปของเรา 대신 돌아가셨습니다. พระเยซูก็เลยได้ตายแทน 근데 그것도 안 믿어요, แต่ 사람. สิ่งนั้นเองผู้คนก็ไม่เชื่อครับ 자, 성경을 하나 더 읽겠습니다. จะอ่านพระคัมภีร์อีกที่หนึ่งนะครับ 아까 우리가 이사야 54장 읽었는데요. เราจะอ่านในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่53นะครับ 6절, 7절 읽겠습니다. บทที่54ข้อที่6และ7นะครับเพราะพระเจ้าได้ทรงเรียกเจ้าดังภรรยาผู้ถูกละทิ้งและโทมนัสในใจเหมือนภรรยาสาวเมื่อนางถูกทิ้งพระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้เราได้ละทิ้งเจ้าอยู่หน่อยเดียวแต่เราจะรวบรวมเจ้าด้วยความสมเพชยิ่ง 버림을 입어 근심과 절망에 빠져 있는 사람 6절에요. ในข้อที่6ครับผู้ถูกทิ้งและโทมนัสใจ 그 사람을 예수님이 불렀어요. พระเยซูได้เรียกคนนั้นครับ 그게 어떤 사람이에요? เป็นคนแบบไหนครับ 범죄하고 간음하고 살인하고 คนที่กระทำผิดบาปฆ่าคนล่วงประเวณี 근데 예수님이 그 사람을 불렀어요. พระเยซูเรียกคนนั้นครับ 내가 네 남편이다. ฉันเป็นสามีของเธอ 내가 너를 위해 죽었다. และฉันได้ตายเพื่อเธอ 그 죄 때문에 เพราะความบาปนั้น 내가 십자가에 죽었어. เราก็ได้ตายบนกางเขน 내가 그렇게 너를 사랑한단 말이야. และฉันก็รักเธอแบบนี้ 그래서 7절에 뭐라고 그랬어요? เพราะฉะนั้นในข้อที่7ก็เลยบอก 내가 ว่าอะไรค 잠시 รับ 너를 버렸으나 เราได้ละทิ้งเจ้าอยู่หน่อยเดียว 긍휼을 너를 모은다. แต่จะรวบรวมเจ้าด้วยความสมเพชยิ่ง 내가 너를 사랑한다. คือฉันเนี่ยรักเธอ 네가 나를 버리고 떠났다 해도 ถึงเธอจะทิ้งฉันและจากฉันไป
네가 범죄를 해가지고 เธอได้กระทำผิด 절망 속에 빠져 있는데 แล้วจมอยู่ในความสิ้นหวัง 왜 네가 나한테 안 왔냐? ทำไมเจ้าไม่มาหาฉัน 사단이 널 속였다. มันเนี่ยได้หลอกเธอ 네가 그렇게 해도 살 것 같은 생각을 하는데 เธอคิดว่าทำอย่างนี้ไปเธอก็อยู่รอดได้ 사단이 너를 속인 거야. แต่มันได้หลอกเธอ 네 생각에는 그냥 하나님이 영원히 너를 버린 것처럼 그걸 믿고 있는데 ในความคิดของเธอคิดว่าพระเจ้าได้ทิ้งเธอไปชั่วนิรันดร์แล้ว 내가 너를 긍휼히 여겼다. แต่ฉันเนี่ยได้เมตตากับเธอ 8절에 다시 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่ 8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 내가 넘치는 진노를 너를 얼굴을 잠시 가렸다. เราได้ซ่อนหน้าของเจ้าจากเจ้าด้วยความพิโรธอันท่วมท้นอยู่ครู่หนึ่ง 네가 네 죄 때문에 예수님이 죽었는데도 그걸 믿지 않잖아. ทั้งที่พระเยซูได้ตายเพื่อบาปนะของเธอแล้วแต่เธอก็ยังไม่เชื่อนี่ 네가 네 방법으로 죄를 해결하려고 하잖아. เธอพยายามจะแก้ปัญหาความบาปด้วยวิธีของเธอ 예수님을 깨우려고 하지도 않잖아. แล้วเธอไม่คิดที่จะปลุกพระเยซูด้วย 네가 죄를 졌기 때문에 내가 너를 미워한 게 아니야. ฉันไม่ได้เกลียดเธอเพราะเธอกระทำบาป 내가 화난 것은 แต่ที่ฉันโมโห 이런 너를 사랑한 예수님을 네가 안 믿잖아. เธอไม่เชื่อพระเยซูที่รักเธอขนาดนี้ 예수님의 사랑을 받아들이고 싶지도 않잖아. แล้วไม่อยากจะรับความรักของพระเยซูด้วยซ้ำ 자, 누가복음 아까 11장에서 ในลูกาบทที่ 떡 세 덩이를 달라고 그랬어요. ที่ขอขนมปัง3 ก้อน 성경이 그건 뭘 비유하겠어요? ในพระคัมภีร์กำลังอุปมาถึงอะไร 내가 말씀이 없어도 죽습니다. ฉันไม่มีพระคำและฉันก็ตาย 말씀이 내 마음에 들어오면 ถ้ามีพระคำเข้ามาในใจ 두려움이 사라질 것 같습니다. ความกลัวจะหายไป 나 말씀 주세요. ฉันขอพระคำหน่อย 말씀을 어떤 사람에게 줬어요? คือได้ให้พระคำกับคนแบบไหนครับ 이제 죽어가는 사람들. กับคนที่กำลังจะ 그 ตาย 사람이 간절한 마음으로 깨우니까 เมื่อคนเหล่านั้นปลุกด้วยความวิงวอน 친구가 일어나서 먹을 걸 떡 세 덩이를 주는 것처럼 เหมือนกันกับที่เพื่อนก็เลยลุกขึ้นมาครับและให้ขนมปัง3 ห่อ 예수님도 3 ก้อน 언제 일어나겠습니까? พระเยซูเองครับจะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ 우리 마음에 죽음이 왔을 때 เมื่อตอนที่มันมีความตายมาถึงใจของเรา 절박한 마음으로 ด้วยจิตใจที่วิงวอน 예수님을 깨우면 และไปปลุกพระเยซู 그 사람에게 하나님 말씀을 주고 พระเจ้าจะให้พระคำกับคนนั้น 믿음을 주고 และจะให้ความเชื่อ 평안함을 주는 거예요. แล้วให้สันติสุขครับ 예수님이 바다야 잔잔하라 말씀하시니까 เพราะพระเยซูตรัสว่าทะเลเอ๋ยจงสงบ 그 바다가 잔잔했던 것처럼 ทะเลนั้นก็สงบครับ 하나님 말씀이 내 마음에 들어오면 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจของเรา 두려움이 다 사라집니다. ความกลัวก็หายไปหมดเลยครับ 아, 하나님이 나를 미워한다는 그 생각은 사단이 준 생각이지. อ๋อความคิดที่คิดว่าพระเจ้าเกลียดฉันมันเป็นความคิดที่มารให้ 나를 사랑한다고 하나님 말씀하시는구나. แต่พระเจ้ากำลังตรัสว่ารักฉันนี่เอง 너 두려워하지 말아라. เจ้าอย่ากลัวเลย 자, 4절에도 그렇게 말했어요. ในข้อที่ 4เองก็พูดอย่างนี้ครับ 이사야 54장 4절에서 ในอิสยาห์บทที่ 54 ข้อที่ 두려워하지 말아라. 4อย่ากลัวเลย 네가 수치를 당치 아니하리라. เพราะเจ้าจะไม่ต้องอับอาย 왜요? ทำไมครับ 왜 우리가 수치를 당하지 않습니까? ทำไมเราถึงไม่ต้องอับอายครับ 그 죄 때문에 예수님 십자가에서 내 대신 죄값을 갚았으니까 เพราะพระเยซูได้จ่ายค่าจ้างของความบาปบนกางเขนแทนเราแล้วครับ 내가 수치에 안 당하잖아요. เราก็เลยไม่ต้องอับอายครับ 그 믿음 말씀을 우리에게 주고 싶었던 거예요. อยากจะให้ความเชื่อพระคำนี้กับเราครับ 우리를 사랑하신 거예요. ได้ทรงรักเราครับ 범죄를 하게 한 것은 ที่ให้เรากระทำผิดบาป 믿음을 갖게 하기 위해서 그랬어요. เพื่อให้เราได้มีความเชื่อครับ 우리가 범죄도 안 하고 세상을 살았다면 ถ้าเราใช้ชีวิตบนโลกนี้โดยที่ไม่กระทำผิดบาปเล 하나님 ย 말씀 안 믿습니다. ก็คงไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าครับ 하나님이 왜 범죄란 걸 허락했어요? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เรากระทำผิดบาปครับ 말씀을 믿는 믿음을 주려고 เพื่อที่จะให้ความเชื่อที่เชื่อในพระค 사람들은 그걸 안 믿는 거예요. ำแต่ผู้คนไม่เชื่อในสิ่งนี้ครับ 범죄하면 그걸 숨기고 변명하는 데 급한 거라. เมื่อกระทำผิดบาปก็โมวแต่ยุ่งและวุ่นวายกับการซ่อนและแก้ตัวครับ 내가 이렇게 악한 사람이라고 분명히 그걸 인정하고
ยอมรับว่าฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายแบบนี้ 이런 죄 때문에 내가 영원히 죽어야 되는구나. ฉันต้องตายไปชั่วนิรันดร์เพราะความบาปนี้นี่เอง 저주를 받을 수밖에 없다. ฉันได้แต่ต้องถูกแช่งสาป 그때 예수님을 깨우면 เมื่อตอนนั้นถ้าปลุกพระเยซู 예수님이 우리에게 말씀을 주시는 거라. พระเยซูจะให้พระคำกับเราครับ 하나님께서 우리를 불러서 พระเจ้าได้ทรงเรียกเรา 내가 너를 긍휼히 여겼다. ฉันได้เมตตาเธ 내가 อ 너를 구속했다. ฉันได้ไถ่เจ้าแล้ว 이 믿음 말씀을 심어주고 싶었던 거예요. อยากจะปลูกพระคำนี้และความเชื่อนี้ครับ 그 말씀이 내 마음에 들어오면 ถ้าพระคำนี้เข้ามาในใจของเรา 그 흉흉한 바다 바람이 잔잔해졌던 것처럼 มันก็เหมือนกับคลื่นทะเลนั้นมันก็สงบครับ 우리 마음도요. จิตใจของเราเอง 하나님 말씀이 들어오면 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามา 두려움이 다 사라져요. ความกลัวจะหายไปทั้งหมดครับ 미움도 사라지고 ความเกลียดก็หายไป 근심이 다 사라져요. แล้วความกังวลก็จะหายไปครับ 언제 그 바다가 잔잔했습니까? เมื่อไหร่ครับที่ทะเลนั้นสงบครับ 제자들이 막 예수님을 깨웠잖아요. เพราะพวกสาวกเนี่ยไปปลุกพระเยซูครับ 예수님, 우리가 죽게 됐는데 우리를 돌아보지 않으십니까? พระเยซูเรากำลังจะตายอยู่แล้วทำไมไม่มาเดี๋ยวดูพวกเราเลย 이렇게 강척하고 절박한 마음으로 예수님을 깨우니까 เมื่อมีความคับขันแล้วไปพูดอย่างวิงวอนแบบนี้ 예수님 번떡 일어나가지고 พระเยซูก็ลุกขึ้นมาครับ 막 바다의 흉흉한 파도를 향해서 잔잔하라 그러니까 บอกกับพายุที่มันใหญ่นี้ว่าจงสงบเถอะ 잔잔해지는 거예요. มันก็เงียบสงบครับ 그런 놀라운 능력을 제자들이 봤습니다. พวกสาวกได้เห็นฤทธิ์อำนาจที่อัศจรรย์นี้ครับ 그런 기적을 봤어요. แล้วได้เห็นปาฏิหาริย์นี้ครับ 하나님이 많은 범죄를 하게 하고 พระเจ้าได้ให้กระทำผิดบาป 문제를 มาก 일으키는 มาย 것은 แล้วที่ได้สร้างปัญหา 네가 이 문제 해결할 수 있는 거 아무것도 없어. เธอไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ได้เลย 네 흉흉한 파도를 네 노젓는 걸로 잔잔하게 할 수 있어? ด้วยการพายเรือของเธอจะทำให้ทะเลนี้สงบได้เหรอ 네가 뭘 할 수 있는 거야? เธอทำอะไรได้ล่ะ 네가 할 수 있는 게 아무것도 เธอ 없잖아. ทำอะไรไม่ได้เลย 그러면 빨리 예수님을 ก็ 깨워야지. ต้องรีบปลุกพระเยซูสิ 지금까지 왜 예수님을 안 깨운 거야? ทั้งที่ผ่านมาถึงไม่ปลุกพระเยซู 네가 노후 저을 수 있다는 네 실력, 네 능력 믿고 그런 거지. เธอเชื่อในความสามารถและเธอเชื่อกำลังของเธอว่าเธอสามารถทำได้ใช่ไหม 많은 사람들이 그래요. คนมากมายเป็นอย่างนี้ครับ 자기 힘, 능력, 돈 믿고 เชื่อในกำลังความสามารถและเงินของตัวเอง 예수님 안 깨우는 거라. และไม่ปลุกพระเยซูครับ 근데 우리 인간이 แต่มนุษย์เรา 흉흉한 파도를 어떻게 잔잔케 할 수 있겠습니까? จะทำให้ทะเลที่มันซัดไปมานี้อย่างโหดเหี้ยมนี้เงียบสงบไปได้ยังไงครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 수많은 근심 걱정이 내 마음에 들어오고 있는데 มีความกังวลมีความทุกข์มากมายเข้ามาในใจของเรา 돈이 그거 해결해 줍니까? เงินจะแก้ปัญหานั้นได้หรอครับ 내가 내 능력으로 그거 해결할 수 있어요. แล้วเราสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยตัวเองได้หรอครับ 그렇게 믿었던 거 ที่เคยเชื่อมาแบบนี้ 그것 때문에 예수님이 화를 내시는구나. พระเยซูโมโหเพราะสิ่งนี้นี่ 너 เอง 왜 나를 안 เธอ 깨워? ทำไมเธอไม่ปลุกฉัน 예수님이 그때 화가 난 ตอน 거예요. นั้นพระเยซูโมโหครับ 죄를 범했기 때문에 화가 난 게 ไม่ใช่โม 아니고 โหเพราะกระทำบาปครับ 예수님을 안 깨워서 화가 났는 거라. แต่โมโหเพราะไม่ปลุกพระเยซูครับ 왜 그들이 안 깨웠습니까? ทำไมพวกเขาถึงไม่ปลุกครับ 자기가 노를 저으면 바다를 건너갈 거라고 믿었는 เพราะ 거예요. เชื่อว่าถ้าพวกเขาพายเรือไปจะข้ามฝั่งไปได้ 그것처럼 많은 인간들은 เช่นเดียวกันครับมนุษย์มากมาย 이런 범죄를 했을 때 เมื่อกระทำบาปแบบนี้ 이렇게 탐분하면 해결될 것 같고 จะคิดว่าจะรู้สึกว่าทำบุญแบบนี้คงจะแก้ปัญหาได้ 이렇게 빚이 많아지면 땅 팔으면 이렇게 해결될 것 같고 ถ้าหนี้มากขนาดนี้ก็ขายที่ดินไปก็คงจะแก้ปัญหาได้ 여기서 빌리고 저기서 빌리고 ไปยืมไปกู้มาจากตรงโน้นตรงนี้ 빌리고 돌아다니는 동안 ในช่วงเวลาที่กำลังไปยืมไปกู้ 남편을 쓰레기처럼 무시하고 사는 거예요. กำลังใช้ชีวิตดูหมิ่นสามีว่าเป็นเหมือนขยะครับ 빚을 많이 져서가 문제가 아니고 ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าทำหนี้เยอะครับ 남편을 개처럼 생각하는 거라. แต่คิดว่าสามีเนี่ยเป็นเหมือนสุนัขตัวหนึ่งครับ
뭐 과외로 생각하는 หรือ 거라. ว่าเป็นคิดว่าเป็นควายตัวหนึ่ง 너는 멍청하니까 이것도 해결 못하지? เฮ้ยเธอโง่เธอแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ 나는 หรอก 지혜가 있어. ฉันมีสติปัญญา 이렇게 해결하면 할 것 같아. ฉันทำอย่างนี้อย่างนี้คงจะแก้ได้แหละ 그렇게 사는 것 자체가 การใช้ชีวิตแบบนี้ 화가 나는 거예요. มันน่าโมโหครับ 하나님이 왜 우리 인간에게 화를 내요? พระเจ้าโมโหกับมนุษย์เราเพราะอะไรครับ 제가 몇 번을 얘기합니다. ผมพูดอยู่หลายครั้งมากครับ 이사야 59장 6절입니까? อิสยาห์บทที่ 59 ครับ ข้อที่ 6 ครับ 그 짠 것으로 옷을 이룰 수 없느니라. 그 행위로 자기를 가리울 수 없느니라. ใบใยของมันจะใช้เป็นเสื้อผ้าไม่ได้ คนจะเอาสิ่งที่มันมาคุมตัวไม่ได้ กิจการของ 자, 여기까지만. 자기 행위로 자기를 가리울 수 없어요. ด้วยกิจการด้วยการกระทำเนี่ยไม่สามารถคุมตัวเองได้ครับ 근데 가리울 수 있다고 믿고 แต่เชื่อว่าคุมได้ 자기 방법을 안 버리는 거라. แล้วไม่ยอมทิ้งวิธีทางของตัวเอ 여전히 ง 자존심만 써 있는 거라. ยังมีศักดิ์ศรีอยู่เหมือนเดิมครับ 계속 그 아니 손봐 이거 깨달은 걸로 안 돼. อ๋อสมบัติด้วยความเข้าใจนี้มันไม่ได้ 그럼 와가지고 맨날 말하는 건 뭐냐면 แต่สิ่งที่มาและพูดอยู่ตลอดทุกวันก็คือ 이슬라 했어요. อ๋อเป็นอิสระแล้ว 자기 믿음 가졌다 이거죠. พูดง่ายๆว่ามีความเชื่อแล้ว 어떻게 믿은 거예요? มีความเชื่ออย่างไร 이렇게 말씀 깨닫고 이렇게 좀 말씀 깨닫고. อ๋อได้เข้าใจพระคำอย่างนี้แบบนี้แบบนั้น 야 그걸로 옷을 이룰 수 없어. ด้วยสิ่งนั้นมันทำเป็นเสื้อผ้าไม่ได้ 제가 이렇게 말해도 ถึงผมจะพูดอย่างนี้ 내가 하는 말은 쓰레기처럼 생각하는 거라. แต่คำที่ผมพูดเนี่ยจะคิดว่าเหมือนเป็นขยะครับ 나를 그렇게 무시하고 있으면서 ทั้งที่ดูหมิ่นผมอยู่แบบนี้ 난 목사님 무시한 적 없어요. เฮ้ยผมไม่เคยดูหมิ่นอาจารย์ 나 นะครับ 목사님 존경합니다. ผมนับถืออาจารย์มาก 말로는 존경하는 거고 ปากนับถือครับ 행동은 존경하는 것 같은데 และการกระทำดูเหมือนนับถือ 마음은요 แต่จิตใจ 나를 쓰레기처럼 짓밟고 삽니다. กำลังเหยียบย่ำผมเหมือนเป็นขยะครับ 난 그런 적 없어요. เพราะฉันไม่เคยทำอย่างนั้น 우리가 하나님 앞에 그렇게 사는 거예요. เราใช้ชีวิตแบบนี้ต่อหน้าพระเจ้าครับ 말씀을 그냥 쓰레기처럼 짓밟아 버리고 เราเหยียบย่ำพระคำเหมือนขยะ 내 생각대로 세상을 사는 และ 거라. ใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองบนโลกครับ 근데 그 짠 것이 어디서 나온 겁니까? แต่ด้วยการทอก็คือทำใยนี้มันมาจากไหนครับ 5절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 독사의 알이에요. 5 เป็นไข่งูทับทางครับ 그 짠 거, ที่เราทำ 인간의 행위, 인간의 방법, ด้วยการกระทำของมนุษย์ และด้วยวิธีของมนุษย์ 사단이 준 지혜예요. เป็นสติปัญญาที่มารให้ครับ 근데 그건 믿고 แต่เชื่อในสิ่งนี้ 자기를 믿는 마음을 안 버리는 거라. และไม่ยอมทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเองครับ 그러니까 풍랑이 계속 더 많이 일어나 가지고 ก็เลยเกิดพายุมากขึ้นไปอีกมากมาย 배에 물이 가득해 있어요. จนน้ำเต็มเรือครับ 그래도 예수님 안 깨우는 거라. แต่ก็ยังไม่ปลุกพระเยซูครับ 그래서 예수님이 화가 났던 거예요. พระเยซูก็เลยโมโหครับ 우리 인간들이 범죄를 하기 때문에 하나님이 화를 내는 건 절대 아닙니다. คือพระเจ้าไม่ได้โมโห เพราะมนุษย์เราทำบาปเด็ดขาดครับ 많은 죄를 범하면서도 ทั้งที่ทำบาปมาก 자기 มาย 방법으로 해결하려고 하고 แต่พยายามจะแก้ปัญหาด้วยวิธีของตัวเอง 자기 자존심 ด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง 그걸 안 버리는 거라. ไม่ยอมทิ้งสิ่งนี้ครับ 여전히 자기 행위로 해가지고 이걸 어떻게 해결할 것 같은 생각을 믿고 살지. ยังเชื่อในความคิดว่าจะทำอะไรด้วยจะแก้ปัญหานี้ด้วยการกระทำของตัวเองยังไงดี 이것이 나를 죽이는 거구나. สิ่งนี้กำลังฆ่าตัวฉันนี่เอง 그 사람은 คนนั้น 예수님을 깨웁니다. ปลุกพระเยซูครับ 그 사람은 절박한 가운데 간청을 합니다. คนนั้นจะไปวิงวอนในภาวะที่คับขันครับ 그때 누가복음 11장에 그 친구가 보탬을 위하여서 내가 먹을 걸 안 주지만 강청함을 때문에 일어나서 떡을 줍니다. เหมือนในพระคัมภีร์ลูกาครับที่บอกว่าคือไม่ได้ลุกขึ้นมาให้ขนมปัง เพราะเป็นมิตรสหายกัน แต่เพราะวิงวอนครับ 언제 일어났어요? ลุกขึ้นเมื่อไหร่ครับ 내가 이러다가 죽습니다. ฉันเป็นอย่างนี้ฉันตายแน่ 나에게 먹을 거 안 주면 당신이 나에게 먹을 거 안 나 죽습니다. ถ้าคุณไม่ให้อาหารกับฉันตายแน่ 그 사람만 깨웁니다. คนนั้นแหละครับที่จะปลุกอย่างเดียวครับ 그때 예수님은 잠자다가 เพราะฉะ 일어납니다. นั้นพระเยซูจากนอนอยู่ก็จะตื่นขึ้นมา 근데 ครับ 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนใหญ่ 이런 마음으로 예수님을 깨우지 않기 때문에 ไม่ปลุกพระเยซูด้วยใจแบบนี้ครับ 예수님은 계속 주무셔요.
พระเยซูก็เลยนอนอยู่เรื่อยๆครั 예수님을 บ 계속 화가 나게 해요. และทำให้พระเยซูโมโหเรื่อยๆครับ 그런데 자기는 예수님을 화나게 했다고 생각하지도 않아요. แต่เจ้าตัวจะไม่คิดว่าทำให้พระเยซูโมโหครับ 자기는 예수님을 무시했다고 생각하지도 않아요. และจะไม่คิดว่ากำลังดูหมิ่นพระเยซู 그러니까 이 말이 잘 서로 통하지 않아요. ก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องครับ 이 서로 콜라파사죠. 서로 말이 다르죠. คือเหมือนกำลังพูดคนละภาษาครับ 내가 아무리 말해도 ไม่ว่าผมจะพูดไป 이 ยังไง 말을 정확히 이해를 못하니까 ไม่เข้าใจคำนี้อย่างชัดเจน 자기 생각만 계속 얘기하는 거예요. ก็เลยพูดแต่ความคิดของตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ 많은 사람들이 그런 생각에 속아서 คนมากมายถูกความคิดเหล่านี้หลอก 많은 시간을 허비하고 있습니다. และกำลังเสียเวลาที่มากมายไปอยู่ครับ 그러나 자기 모습을 정확히 깨닫는 사람은 แต่คนที่ได้เห็นสภาพของตัวเองอย่างชัดเจน 간청할 것입니다. จะไปวิงวอนครับ 절박한 마음으로 예수님을 깨울 것입니다. จะไปปลุกพระเยซูด้วยความคับขันครับ 그래서 여기서 자 다시 마지막으로 가서 ในนี้นะครับ 자 누가복음 11장에서 ในลูกาบทที่ 구하라 그리하면 주실 거라고 했는데요. 11 ได้บอกว่าจงขอและจะให้ 여기서 구한다는 것은 ในนี้ที่บอกว่าขอ 예수님을 깨우는 걸 말합니다. กำลังพูดถึงการปลุกพระเยซูครับ 어떤 사람이 깨워요? คนแบบไหนครับที่จะปลุก 죽음이 온 사람. คนที่ความตายมาถึง 그 사람은 진짜 절박한 마음으로 예수님을 깨웁니다. คนนั้นเนี่ยคือจะปลุกพระเยซูด้วยความคับขันครับ 그 사람에게 믿음을 주고 จะให้ความเชื่อกับคนนั้น 평안함을 주는 거예요. แล้วจะให้ความสุขสบายครับ 감사를 주고. และจะให้ความขอบคุณ 근데 여러분 마음에 평안함이 없다. แต่ในจิตใจของทุกท่านไม่มีความ 감사가 สุขสบาย 없다. ไม่มีความขอบคุณ 믿음이 없다면 และถ้าไม่มีพระขับไม่มีความเชื่อ 여러분은 예수님을 깨운 적이 없어요. คือหมายความว่าทุกท่านไม่เคยปลุกพระเยซูครับ 왜 안 깨웁니까? ทำไมถึงไม่ปลุกครับ 자기 방법대로 살 수 있는 길이 많은 거예요. เพราะมีหนทางที่จะรอดด้วยวิธีของตัวเองเยอะครับ 그것이 자기를 지금 멸망으로 이끌어가는지를 못 깨달으니까 และไม่รู้ว่าสิ่งนั้นกำลังนำตัวเองไปสู่ความพินาศ 예수님을 안 깨우는 거죠. ก็เลยไม่ปลุกพระเยซูครับ 예수님을 분명히 깨우면 แต่ถ้าปลุกพระเยซู 예수님은 주무시다가 일어납니다. จากที่นอนอยู่พระเยซูก็จะลุกขึ้นมาครับ 그 친구도 누가복음 11장에 나오는 그 친구도 깊은 잠을 자고 있다 해도 อย่างเพื่อนคนนี้เองครับในลูกาพระคำลูกาเนี่ยคือต่อให้นอนหลับอย่างสนิทครับ 하도 간청하니까 แต่ขอเรื่อย 일어나가지고 ๆก็เลยลุกขึ้นมา 먹을 거 준비해가지고 เตรียมอาหาร 주잖아요. แล้วเอามาให้ครับ 그 친구가 일어나서 잠을 자다가 일어나는 것처럼 เหมือนกับที่เพื่อนคนนี้นอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมา 예수님이 주무시다가 배 고물에 배고 주무시다가 일어났잖아요. คือพระเยซูนอนอยู่ตรงที่เรือใต้ท้องเรือครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมา 언제 예수님을 깨웠어요? เมื่อไหร่ครับที่จะปลุกพระเยซู 죽어가고 있는 그때 ตอนนั้นที่กำลังไปตายครับ 그때 예수님을 깨우니까 ตอนนั้นปลุกพระเยซู 예수님 번턱 ตอนนั้น 일어나가지고 พระเยซูลุกขึ้นมาครับ 그 파도를 잔잔케 하신 예수님. และพระเยซูทำให้พายุนั้นสงบ 우리 마음도 언제 잔잔해지겠습니까? จิตใจของเราเองจะสงบเมื่อไหร่ครับ 근심이 어떻게 우리에게 사라지겠습니까? ความกังวลจะหายไปจากใจเราเมื่อไหร่ครับ 하나님 말씀이 내 마음에 들어오면 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจของเรา 근심 두려움이 다 떠나가고 ความกังวลความกลัวก็จะจา 내 กทั้ง 마음에 หมด 평안함이 가득 찹니다. แล้วจะมีความสุขสบายเต็มอยู่ในจิตใจของเรา 이런 ครับ 비밀을 성경을 통해서 우리에게 가르쳐 주고 있는 것입니다. คือกำลังสอนเคล็ดลับนี้ในโดยผ่านทางพระคัมภีร์กับเราอยู่แบบนี้ครับ 오늘 여기까지 하겠습니다. วันนี้ก็ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. จะอธิษฐานนะครับ 많은 사람들은 자기 방법을 따라서 세상을 살아갑니다. คนมากมายจะใช้ชีวิตติดตามวิธีของตัวเองครับ 그것이 얼마나 더럽고 악한지를 모르기 때문에 และเพราะไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันสกปรกและชั่วร้ายมากขนาดไหน 자기 생각을 안 버립니다. ก็เลยไม่ยอมทิ้งความคิดของตัวเองครับ 진짜 이렇게 살다가 죽을 수밖에 없는 한계에 도달하면 เมื่อไปถึงขีดจำกัดที่ได้แต่ใช้ชีวิตแบบนี้ไปและตาย 그때 예수님을 깨울 수밖에 없습니다. ตอนนั้นจะได้แต่ปลุกพระเยซู 많은 사람들은 그 상태까지 내려가지 않기 때문에 แต่คนมากมายไม่ได้ไปถึงสภาพนั้น
예수님을 깨우려고 하지도 않습니다. ก็เลยไม่คิดที่จะปลุกพระเยซูด้วยครับ 그러나 성경을 통해서 자기 마음을 정확히 보면 แต่ถ้าได้เห็นจิตใจของตัวเองอย่างชัดเจนโดยผ่านทางพระคัมภีร์ 진짜 우리가 얼마나 더럽고 악한지 보여집니다. เราก็จะได้เห็นว่าเราโสโปรกและชั่วร้ายมากขนาด 그냥 ไหนครับ 이대로 간다면 ถ้าเราไปในสภาพนี้ 영원한 멸망이다. อ๋อจะต้องพินาศไปชั่วนิรัน 이 ดร์ 사실이 정확히 보여지는 사람들은 คนที่ได้เห็นความจริงนี้อย่างชัดเจน 예수님을 찾아가서 จะไปหาพระเยซู 말씀을 달라고 하고 แล้วไปขอพระค 믿음을 달라고 하고 ำและขอความเชื่อ 예수님께 구하면 และเมื่อขอกับพระเยซู 예수님이 믿음을 주십니다. พระเยซูจะให้ความเชื่อ 우리 마음에 근심 두려움이 ถ้า 있다면 ในจิตใจของเรามีความกังวลและความทุกข์ 예수님에게 간다면 และไปหาพระเยซู 예수님이 두려움을 다 쫓아내 주십니다. พระเยซูจะไล่ความกลัวออกไปทั้งหมด 우리 근심을 다 쫓아내 และ 주십니다. ไล่ความทุกข์ของเราไปทั้งหมด 우리 마음에 평안함으로 가득할 것입니다. แล้วในจิตใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุขสบาย 이 성경에는 그런 비밀들을 오늘 이 성경에서 자세히 기록해 놓았습니다. พระคำในวันนี้ที่เราได้เรียนกันไปก็ได้บันทึกถึงสิ่งนี้อย่างชัดเจน 이런 하나님의 마음을 조금이나마 이런 말씀을 통해서 읽을 수가 있습니다. เราสามารถที่จะได้รู้สิ่งนี้รู้จิตใจของพระเจ้าสักนิดหนึ่งโดยผ่านทางพระคำแบบ 이게 นี้ครับ 얼마나 놀라운 사실입니까? เป็นความจริงที่อัศจรรย์มากขนาด 이건 ไหนครับ 보배와 같은 것입니다. เป็นเหมือนทองแร่ทองคำ 이걸 우리 마음에 기억하고 간직할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้เราสามารถจะเก็บพระคำเหล่านี้ไว้ในใจครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ข 감사합니다. อบคุณที่ได้พระคำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘.